ช่วงล่างคันนี้มันออกไปทางแนวนุ่มแล้วก็กระชับดีอยู่นะครับถ้าเป็นถนนแบบนี้นะหรือยิ่งถนนเรียบๆเนี่ยยิ่งนิ่งดีเลยแหละถ้าขับผ่านพวกถนนขรุขระนะครับหรือมีหลุมเนี่ยเช่นก่อนจะเข้า M6 นะครับก็สามารถลูดได้นะอันนั้นก็จะรู้สึกว่ามันแบบว่าเฟิร์มๆหน่อยนะครับก็ทัศนวิสัยดีนะรู้สึกว่าพอมาเป็นคนขับเนี่ยก็มุมมองเนี่ยมันเหมือนรถมันยกสูงนะคะก็ทำให้มองเห็นได้ไกลนะสเปคของคันนี้เนี่ยบอกว่า120กิโลวัตต์นะครับชาร์จจริงตอนนี้เพิ่มขึ้นมา 129.3 กิโลวัตต์แล้วนะครับรับกระแสไฟเต็มที่300แอมป์แล้วก็แรงดันอยู่430โวลต์นะครับขวดน้ำเนี่ยอุณหภูมิอยู่ประมาณ 14-15 องศานะผมลองหยิบขึ้นมาดูหน่อยก็เย็นๆกำลังดีเลยนะครับทั้งประตูหน้าแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะมีแอมเบียนไลท์เหมือนกันเลยนะครับผมให้ดูคร่าวๆตรงนี้แล้วก็ดูที่ด้านหลังนะครับดูที่เก็บของบริเวณด้านหลังเนี่ยก็มีไฟส่องลงไปบริเวณด้านล่างตรงนั้นนะครับขากลับเนี่ยใช้ไฟมากกว่าขาไปแล้วนะครับตอนไปเราขับได้300กิโลเมตรแบตเหลือ 30% ขากลับเนี่ยขับได้300กิโลเมตรแบตเหลือ 16% เพราะว่ารถโล่งกว่านะครับใช้ความเร็วสูงได้เยอะกว่าในขาไปนะครับแวะมาทดลองขับ Leapaz L6 ได้แล้ววันนี้นะคะที่ Leapaz Prestige ปทุมธานีจุดนัดหมายทดลองขับเนี่ยจะอยู่ภายในปั๊มปตท.เพตราปทุมธานีนะคะและเร็วๆนี้เตรียมพบกับโชว์รูมแห่งใหม่นะคะของ Leapaz Prestige ที่ให้คุณเนี่ยเป็นเจ้าของ Leapaz และมีประสบการณ์อย่างครบวงจรเลยนะคะทั้งเรื่องของการให้คำปรึกษาการทดลองขับบริการหลังการขายและศูนย์ซ่อมสีและตัวถังด้วยค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้คุณอยู่กับช่อง CG Go ค่ะแล้ววันนี้เช่นกับกอล์ฟอยู่กับรถไฟฟ้า 100% จากค่าย Leapaz นะคะ Leapaz L6 นะคะสำหรับ Leapaz เนี่ยเขาเป็นแบรนด์ในเครือของ Chery นะแล้วก็ตัว L6 ที่มาเปิดตัวในไทยเนี่ยจะมีทั้งหมด2รุ่นนะคะราคาเนี่ยก็ต่ำกว่า1ล้านบาทนะ2รุ่นนะคะรุ่นเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นรุ่น Comfort นะคะอยู่ที่ 769,900 บาทเพิ่มเกิน 30,000 บาทนะคะได้เป็นพรีเมียมนะคะในราคา 799,900 บาทซึ่งทั้ง2ตัวนี้เนี่ยเป็นมอเตอร์เดี่ยวแล้วก็ขับเคลื่อนล้อหน้าเหมือนกันนะคะสำหรับตัวที่อยู่กับเราเนี่ยเป็นตัวรุ่นท็อปนะคะก็จะเป็นตัวพรีเมียมนะซึ่งตัวนี้เนี่ยระยะทางที่วิ่งได้เนี่ยจะอยู่ที่540กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC แบตเตอรี่ที่ให้มาเนี่ยเป็น LFP นะคะขนาด 65.05 กิโลวัตต์อเวอร์โดยที่รองรับการชาร์จเร็วหรือชาร์จ DC เนี่ยได้สูงสุดที่120กิโลวัตต์ทางแบรนด์เนี่ยเคลมว่าแบตเหลือ 30% ชาร์จให้ได้ 80% เนี่ยใช้เวลา 20 นาทีค่ะและสำหรับการชาร์จ AC หรือชาร์จช้านะคะก็รองรับสูงสุดที่ 6.6 กิโลวัตต์คันนี้ปล่อยกระแสไฟฟ้า V2L ออกมาได้ด้วยนะคะที่ 3.3 กิโลวัตต์สำหรับเรื่องของพละกำลังนะคะคันนี้ก็เป็นมอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนล้อหน้าให้แรงม้ามาที่218แรงม้าแรงบิดสูงสุด275นิวตันเมตรและสามารถทำความเร็วนะคะจาก0เนี่ยไป100กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลา 7.9 วินาทีซึ่งในราคาไม่ถึง 800,000 บาทเนี่ยรถที่ให้มาเนี่ยคันไม่เล็กเลยนะคะนี่เดี๋ยวไปยืนข้างๆให้ดูใหญ่อยู่นะแล้วก็ตัวรถเนี่ยยกสูงด้วยนะคะการขับทางไกลเนี่ยก็น่าจะได้เรื่องของทัศนวิสัยที่ดีด้วยนะเพราะว่ารถเขายกสูงซึ่งดีไซน์ด้านหน้านะคะก็โดดเด่นด้วยตัวโลโก้เลยนะ Leapaz ถัดลงมาเนี่ยบริเวณเหนือป้ายทะเบียนเนี่ยก็จะเป็นกล้องหน้านะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะเขาให้เรดาร์มาด้วยแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ E Performance สำหรับรุ่นพรีเมียมเนี่ยเขาจะให้ล้อขนาด19นิ้วนะคะตัวดีไซน์ของตัวล้อเนี่ยสวยสปอร์ตเลยนะยางที่ให้มาเนี่ยจะเป็นของคัมโฮนะคะของเกาหลีใต้เป็นตัว Extra PS71 ขนาด 225/55 R19 แล้วก็คาลิปเปอร์เนี่ยสีแดงด้วยนะคะก็ฟีลลิ่งสปอร์ตอยู่ที่กระจกข้างนะคะตรงนี้เป็นไฟสัญญาณแล้วก็ตรงนี้จะเป็นกล้องมองข้างดีไซน์ของแฮนเดิลประตูนะคะก็จะเป็นแบบคลาสสิกนะก็เปิดแบบนี้ได้เลยซึ่งบริเวณเสาตรงนี้จริงๆเป็นสีดำนะคะพอดีว่าตรงนี้เรายังไม่ได้แกะตัวพลาสติกสีขาวออกเฉยๆนะตำแหน่งช่องชาร์จนะคะจะอยู่ที่ด้านหลังทางขวามือนะคะตรงนี้เลยอย่างตอนนี้เนี่ยเราก็ชาร์จ AC ที่บ้านอยู่นะคะชาร์จเต็มแล้วนะคะก็จะมีไฟสัญญาณขึ้นเป็นสีเขียวแบบนี้ตอนนี้แบตเต็ม 100% ละมาดูดีไซน์ด้านหลังกันบ้างนะคะก็ทำออกมาได้สวยสปอร์ตสอดรับกับด้านหน้าดีนะคะตรงกลางเลยก็เป็นโลโก้ Leapaz ทางขวามือเนี่ยมีตัวอักษร EV นะคะแล้วก็ซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นรุ่น L6 หรือ L6 แล้วก็ในราคานี้ให้ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังมาด้วยเลยนะคะพร้อมกับตัวไฟสัญญาณเบรกที่ด้านบนด้วยเดี๋ยวมาเปิดดูด้านหลังกันเลย
ตำแหน่งการเปิดก็ไม่ต้องหายากนะเข้าใจง่ายตรงนี้มีทำร่องมาให้สอดนิ้วเข้าไปได้อยู่แล้วตรงกลางนะคะเปิดออกมาที่เก็บของก็มีอยู่พอสมควรนะคะอาจจะไม่ได้ลึกมากนะแต่ก็เก็บได้เยอะอยู่จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยเราวางทั้งถุงปูนด้วยนะคะวันนี้เนี่ยเราพกถุงปูนไปทั้งหมด10ถุงนะคะถุงละ20กิโลกรัมก็น้ำหนักรวม200กิโลกรัมอันนี้จำลองสถานการณ์ว่าโดยสารกันไปเนี่ยเต็มรถเลยนะคะ 4-5 คนตรงนี้ด้านหลังเนี่ยมีถุงปูนไปแล้ว6นะคะแล้วก็วางกระเป๋าไซส์ carry on ได้อีก2นะคะแล้วด้านใต้ตรงนี้ก็ยังเก็บของได้อีกนิดหน่อยด้วยนะคะและที่ด้านหลังเนี่ยก็มีไฟส่องสว่างให้ด้วยนะคะกรณีตอนกลางคืนหรือว่าเราอยู่ในภายในอาคารเนี่ยก็จะมองเห็นด้านในได้ชัดเจนมีทำช่องสำหรับแขวนถุงนะคะแขวนของได้ทั้ง2ฝั่งเลยซ้ายขวาตรงนี้ก็จะมีให้มาด้วยเลยนะคะม่านปิดเพื่อความเป็นส่วนตัวนะคะแล้วก็ความปลอดภัยและช่องเก็บของไม่ได้มีแค่นี้นะมีด้านหน้าด้วยนะคะแต่เดี๋ยวเราลองปิดด้านหลังกันก่อนนะคะตำแหน่งการปิดเนี่ยอยู่ตรงกลางเหมือนเดิมนะคะเขามีสัญลักษณ์บอกอยู่นะมีสติกเกอร์บอกแอบสูงนิดนึงเหมือนกันนะคะกดละเดี๋ยวลองทดสอบนะกรณีมีสิ่งกีดขวางก็ตอนที่กดลงมาไม่ได้แรงนะคะแต่ว่ามันจะมีช่วงที่ดีเลย์นิดนึงแล้วเขาก็จะปรับตัวกลับขึ้นไปตรงนี้มีอันนี้ด้วยนะเดี๋ยวขอประมาณนี้แล้วกันนี่นะคะตำแหน่งตรงกลางมีตัวช่องนะคะแล้วก็สัญลักษณ์กรณีฉุกเฉินนะคะที่เราจะเปิดออกจากรถเนี่ยจากภายในรถตรงนี้นะคะก็ต้องเปิดตัวนี้ออกมาก่อนแล้วก็จะมองเห็นตัวสลักสีเหลืองนะคะอันนี้ใช้ในกรณีฉุกเฉินเท่านั้นนะคะอันนี้ก็ทำออกมาได้เห็นชัดเจนดีนะคะตัวสัญลักษณ์อะไรใหญ่โตดีมาดูช่องเก็บของด้านหน้ากันบ้างนะคะซึ่งอันนี้จะต้องไปดึงสลักนะคะตรงบริเวณที่นั่งของคนขับ2ครั้งนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะยกเปิดแบบนี้ได้เลยนะคะตรงนี้นะคะตัวที่เก็บของด้านหน้านี่ก็ให้มากว้างขวางพอสมควรนะแต่ว่าน่าจะไม่พอกระเป๋าไซส์ carry on นะคะแต่กระเป๋าเป้เนี่ยได้อยู่แล้วก็ตรงนี้นะคะทางซ้ายมือเนี่ยจะเป็นช่องใส่น้ำล้างกระจกเดี๋ยวลองปิดกระโปรงหน้ากันนะคะตรงนี้ตรงกลางมันจะมีสลักอยู่นะคะดังแก๊กแรกแล้วก็จะต้องใช้แรงเนี่ยปิดอีกสเต็ปหนึ่งนะคะพอรถมันยกสูงด้วยนะแล้วก็ตัวเตี้ยแล้วก็ยืนอยู่พื้นที่ต่ำกว่านะสำหรับคนตัวเล็กเนี่ยอาจจะต้องแบบมีเก้าอี้หรือมีอะไรเพื่อให้ตัวเราสูงกว่านี้แล้วก็ใช้แรงกดลงไปได้นะคะแต่สำหรับกอล์ฟอย่างเงี้ยก็ไม่มีปัญหานะสามารถปิดเองได้ขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะคะที่สนับสนุนให้เราทำคลิปดีๆแบบนี้ได้เรื่อยๆเลยรวมถึงยอดวิวยอดคอมเมนต์และยอดแชร์อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้นะคะแล้วก็แชร์ให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะตอนนี้พร้อมออกเดินทางแล้วค่ะไปกันค่ะชาร์จแบตเตอรี่เต็ม 100% บนหน้าจอโชว์540กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC นะครับและถ้าเราจอดรถล็อกรถไว้นานๆเนี่ยกลับมาขับใหม่โหมดการขับขี่จะกลับไปที่โหมดประหยัดนะครับตรงนี้เป็นการโชว์ว่าอยู่ในโหมดมาตรฐานแล้วก็ตรงนี้นะครับคือค่าการรีเจนมีทั้งหมด3ระดับนะครับตอนนี้ตั้งไว้ที่ระดับ1แรงดันลมยางเนี่ยเติมไว้ประมาณ39ถึง40 psi นะครับจริงๆก็คือเติมไว้เท่ากันทั้ง4ล้อนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยรถยังไม่ได้วิ่งก็เลยโชว์เป็นหน้า40แล้วก็หลัง39นะครับเราสามารถเปลี่ยนข้อมูลตรงนี้ได้โดยการกดปุ่มตรงนี้นะครับจะเปลี่ยนมาเป็นนี่นะครับพวกมีเดียทริปหลังสตาร์ทนะครับทริปหลังจากรีเซ็ตสามารถกดปุ่มกลมๆตรงนี้เพื่อทำการรีเซ็ตได้นะครับแล้วก็อีกทริปหนึ่งนะครับตั้งแต่ชาร์จไฟตรงนี้จะรีเซ็ตให้เมื่อเราไปชาร์จแบตเตอรี่นะครับแล้วก็มาดูที่หน้าจอกลางนะครับกดเข้ามาที่รูปรถตรงนี้แล้วก็เมนูพลังงานเลื่อนลงมาทางด้านล่างนะครับโหมดแสดงสภาวะเงื่อนไขการขับขี่ถ้าเลือกตรงนี้นะครับระยะทางมาตรฐานเนี่ยก็คือจะโชว์เป็น NEDC แต่อันเนี้ยภาษาไทยเขียนว่า Post ผมไม่แน่ใจว่าเขาแปลมาจากอะไรนะครับถ้าเรากดเปลี่ยนเป็น Post ระยะทางจะเหลือประมาณ437กิโลเมตรนะครับอันนี้มันก็น่าจะใกล้เคียงกับ WLTP นะครับ
ลดลงมาประมาณ100กิโลเมตรถ้าเราขับด้วยความเร็วประมาณ90ถึง100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยระยะทางมันจะได้อยู่ประมาณนี้นะครับถ้าเคลม NEDC มา540นะครับเราหักลงไปประมาณ100ทริปนี้จะพาขับไปขอนแก่นนะครับออกเดินทางกันวันศุกร์บ่ายโมงนะก็รถไม่ได้ติดมากนะครับวันนี้และสำหรับ LePass L6 นะครับเขาไม่มีแผนที่มากับรถนะเราสามารถใช้พวก Android Auto Apple CarPlay ได้นะครับแล้วก็มีวิธีลัดด้วยนะสไลด์ด้านขวาค้างไว้แล้วก็จะมีเนี่ยไอคอน Apple CarPlay นะครับตอนนี้ก็สามารถใช้ตัว Google Map ได้แล้วนะครับพอเป็นจอแนวตั้งนะมันก็ทำให้เห็นระยะของแมปในแนวตั้งมากขึ้นอยู่นะครับแต่ถ้าเราใช้ดูพวกวิดีโออ่ะมันก็จะกลายเป็นเล็กแทนไม่เหมือนจอแนวนอนนะเทียบความเร็วบนหน้าจอกับ GPS นะครับที่ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมง GPS จะอยู่ประมาณ98กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับลงโทเวย์มาแล้วนะครับตอนนี้อยู่แถวรังสิตนะแบตเตอรี่เหลืออยู่ 90% นะครับแล้วก็ขับมาได้ระยะทาง43กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานบนหน้าจอตอนนี้อยู่ที่ 15.7 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับช่วงที่อยู่บนโทเวย์เนี่ยก็ใช้ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักเลยนะครับซึ่งระยะทางขนาดนี้กับความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยก็เป็นระยะทางที่วิ่งได้ตามปกติของรถที่เคลมระยะมาแถวๆ500กิโลเมตร NEDC แบบนี้เลยนะครับถ้าขับด้วยความเร็ว100เนี่ยแบตเตอรี่ 1% ก็จะได้ระยะทางประมาณ4กิโลเมตรกว่าๆนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 80% นะครับขับเข้าเขตจังหวัดสระบุรีมาแล้วระยะทางรวมตอนนี้91กิโลเมตรเท่ากับว่าแบต 1% ตอนนี้วิ่งได้ระยะทางประมาณ 4.5 กิโลเมตรนะครับเพราะว่ารถค่อนข้างเยอะนะครับเส้นทางนี้เนี่ยใช้ความเร็วสูงยังไม่ค่อยได้นะต้องรอได้ขึ้น M6 ไปก่อนนะครับถึงจะได้ใช้ความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานตอนนี้อยู่ที่ 14.4 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับเมื่อกี้โชคดีหน่อยนะครับมีรถฉุกเฉินวิ่งนำหน้าเลยได้ใช้ความเร็วประมาณ100กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่สักพักหนึ่งนะทีนี้พอรถแต่ละคันกลับเข้ามาหมดแล้วนะครับเนี่ยขับช้ากันเหมือนเดิมเส้นนี้รถบรรทุกเยอะนะครับถ้าเป็นเส้นขึ้นเหนือนะสักประมาณสิงห์บุรีเนี่ยก็เริ่มขับเร็วได้แล้วนะครับแล้วเดี๋ยวพอเราไปถึงแถวเลี้ยวขวาสระบุรีมันก็จะเป็นช่วงขึ้นเนินขึ้นเขารถก็จะขับช้ากันอีกนะตั้งแต่ตอนแรกที่ผมมาขับคันนี้นะครับแล้วปรับเบาะให้อยู่ในโพสิชันที่นั่งตามปกติของผมนะครับก็คือจะยกเบาะขึ้นสูงสุดเลยรู้สึกว่าคันนี้เนี่ยมันสูงดีนะครับแล้วก็มองไปได้ไกลดีนะแล้วเมื่อกี้มีช่วงที่ผมขับข้างๆกับ Fortuner ก็ลองมองเทียบกันดูนะครับสำหรับตำแหน่งคนขับนะเรียกว่าเกือบจะเท่ากับ Fortuner เลยนะครับมันรู้สึกว่าขับแล้วรถเราค่อนข้างสูงนะครับรถทุกคันที่ผมรีวิวเนี่ยก็ปรับเบาะสูงสุดทุกคันนะอันนี้ก็โอเคเลยนะครับยิ่งเวลาขับรถเยอะๆแบบนี้นะเรามองข้ามหลังคาหลายๆคันไปได้นะแต่ถ้าเป็น Fortuner ข้างหน้าแบบนี้ก็มองข้ามไม่ได้นะครับแต่โดยรวมโอเคนะครับมันมองทัศนวิสัยไปได้ไกลนะรถผมเองก็ใช้ SUV อยู่แล้วด้วยนะครับถ้าตอนไหนไปขับซีดานเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันขัดใจอยู่นิดนึงนะครับมองไปด้านหน้าไม่ได้มาถึงหน้าโรบินสันสระบุรีแล้วนะครับระยะทาง113กิโลเมตรแบตเตอรี่เหลืออยู่ 76% นะครับเดี๋ยวข้างหน้าเนี่ยจะถึงปั๊มปตท.ที่เป็น EV Hub นะเดี๋ยวแวะเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ผมจะให้ดูที่ตรงนี้ครับค่า CO2 หรือคาร์บอนไดออกไซด์ 3,857 ppm นะครับคือพอลดเยอะเนี่ยผมก็ไม่กดรับอากาศจากภายนอกเข้ามานะครับไม่งั้นพวกไอเสียมันจะเข้ามาในรถก็เลยยังไม่กดรับเข้ามาทำให้ค่า CO2 เนี่ยมันพุ่งขึ้นไปสูงเลยนะครับเดี๋ยวพอช่วงลดน้อยๆหน่อยแล้วก็ขับความเร็วสูงได้ค่อยรับอากาศจากภายนอกเข้ามานะครับพอ CO2 มันสูงแบบนี้นะครับเราขับรถนานๆเนี่ยมันก็มีส่วนทำให้เราง่วงนอนได้ไวขึ้นนะครับถ้าเป็นขับขึ้นเหนือนะ
ช่วงสิงห์บุรีเนี่ยผมก็กดให้อากาศภายนอกเข้ามาในรถแล้วยกเว้นว่ารถมันเยอะจริงๆเราก็กดเป็นอากาศหมุนเวียนภายในรถไปก่อนนะมาถึงที่ EV Hub สระบุรีแล้วนะครับแบตเตอรี่ยังเหลือ 76% นะแล้วก็ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานลดลงมาเหลือ14กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับทั้งหมด5เครื่องแล้วก็10หัวชาร์จนะครับมีรถบรรทุกไฟฟ้าด้วยนะครับเขามาจอดชาร์จอยู่เรามาถึงจุดนี้แบตยังเหลือเยอะนะครับยังไม่ต้องชาร์จแบตตั้ง 76% เนี่ยแบต 76% ถ้าไปชาร์จเนี่ยกำลังไฟมันก็จะอยู่แถวๆผมจำไม่ได้อาจจะ60กิโลวัตต์หรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวเราได้ทดสอบชาร์จกันดูอีกทีนะครับวันนี้เนี่ยก็ได้ชาร์จตอนแบต 28-80% ใช้เวลา24นาทีนะครับแต่ว่าชาร์จกับตู้120กิโลวัตต์240แอมป์นะมันยังไม่เต็มสเปคของเขานะครับรับกำลังไฟประมาณ100กิโลวัตต์ได้ยาวเหมือนกันนะแบตเตอรี่เหลืออยู่ 76% นะครับขับมาแล้ว115กิโลเมตรหารกับแบตที่ใช้ไป 24% เนี่ยเท่ากับว่าแบต 1% วิ่งได้ระยะทางประมาณ 4.7 กิโลเมตรนะครับอันนี้คือรถค่อนข้างเยอะนะความเร็วส่วนใหญ่มันจะอยู่แถวๆ60ถึง80กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับในช่วงที่เราขับลงโทเวย์มาแล้วมีบางช่วงนะครับที่ใช้ความเร็วขึ้นไปได้120กิโลเมตรต่อชั่วโมงคันนี้มีระบบถอยจอดอัตโนมัติแล้วก็นำรถออกจากช่องจอดนะครับเดี๋ยวผมลองนี่มีเสียงด้วยออกจากช่องจอดนะครับเริ่มการจอดรถมีถามด้วยมีรถคันนั้นก็ออกอยู่เขาบอกให้ปล่อยแป้นเบรกนะครับรถคันนั้นก็ออกอยู่ออกมาแล้วนะครับไม่มีรถรออยู่นะครับผมก็เลยทำให้ดูพอออกมาเสร็จปุ๊บคิดว่ายังไงต่อต้องรอเขาบอกให้เสร็จก่อนไหมถึงเราจะขับต่อได้เนี่ยก็เราก็ใส่เกียร์ดีแล้วก็ขับต่อได้เลยนะครับเมื่อกี้จอดรถแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำแค่แป๊บเดียวนะครับตอนนี้เนี่ยพอเรากลับมาขับใหม่นะโหมดมันจะกลับไปอยู่โหมดประหยัดนะครับพออยู่โหมดประหยัดเนี่ยรีเจนก็อยู่เลเวล2ด้วยนะครับระดับ2ก็จะต้องตั้งใหม่นะอันนี้มีปุ่มปรับโหมดมาด้วยนะครับเราก็กดเป็นโหมดมาตรฐานโอเคโหมดมาตรฐานแต่รีเจนเนี่ยยังอยู่ระดับ2นะครับแล้วผมก็ตั้งปุ่มรูปดาวตรงนี้ให้เป็นการปรับรีเจนนะเป็นต่ำนะครับแล้วก็ที่ผมสังเกตนะเวลาเราปรับเลือกรีเจนเสร็จแล้วเนี่ยเมนูเนี่ยมันก็จะยังค้างอยู่แบบนี้นะครับเราต้องกดหน้าจอนะให้เขาเก็บลงไปนะครับผมว่ารีเจนระดับ1เนี่ยกำลังโอเคเลยมันจะคล้ายๆกับรถสันดาปนะครับยกเท้าจากคันเร่งแล้วก็มีการหน่วงชะลอแบบเบาๆขับออกมาจากปั๊มได้สักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็มาเจอรถติดนะเดี๋ยวระหว่างที่รถติดนะครับเดี๋ยวผมพาดูจอด้านหน้าคนขับนะครับนี่ตอนนี้กำลังโชว์ Blind Spot ด้วยนะครับที่เป็นสีแดงๆทั้งซ้ายและขวาด้านหลังแล้วก็จะมีรูปรถนะครับที่เป็นสีน้ำเงินอันนี้เขาแค่ใช้ตัวเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับโชว์ขึ้นมาพร้อมกับตัว Blind Spot นะคันนี้มีกล้อง ADAS เฉพาะด้านหน้านะครับเราจะเห็นว่าถ้าเป็นภาพจำลองรถจากด้านหน้าเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนรถเป็นทั้งรถเก๋งรถบรรทุกนะครับหรือว่าถ้ามีมอเตอร์ไซค์ก็จะเห็นนะครับใช้กล้องที่อยู่บริเวณตรงนี้นะแต่ถ้าด้านหลังเมื่อกี้เนี่ยเขาแค่เอารูปรถโชว์ขึ้นมาพร้อมกับสัญลักษณ์ Blind Spot นะครับอย่างเช่นตอนนี้ด้านหลังขวานะครับแล้วก็ช่วงที่ Blind Spot ติดขึ้นมาเนี่ยหากเราเปิดไฟเลี้ยวแล้วเลี้ยวออกไปบางครั้งก็จะมีการดึงพวงมาลัยกลับเบาๆให้เราด้วยนะครับว่ามันมีรถอยู่ในจุดอับนะครับยังไม่ควรที่จะเลี้ยวออกไปแล้วก็สำหรับระบบช่วยขับนะครับเราสามารถเลือกได้นะว่าจะให้เป็น ACC อย่างเดียวหรือว่า ACC บวกกับ LCC ที่เป็น Lane Centering Control นะครับตอนนี้จะเห็นว่ามันมีรูปพวงมาลัยขึ้นมาตรงนี้ด้วยนะถ้าเราต้องการให้เป็น ACC อย่างเดียวนะครับกดปุ่มตรงนี้ปุ่มพวงมาลัยตรงนี้นะครับค้างไว้เดี๋ยวสังเกตดูนะครับมันจะเหลือแต่สัญลักษณ์แบบนี้แล้วก็เวลาที่เรากดใช้ระบบช่วยขับที่ปุ่มตรงนี้นะครับ
มันจะกลายเป็น ACC อย่างเดียวนะครับผมจะกดให้ดูอันนี้เปิดใช้งานได้แล้วนะครับเราก็ขับแบบว่าบังคับพวงมาลัยไปนะครับรถจะไม่บังคับให้รถอยู่กลางเลนนะแต่ถ้าต้องการให้รถอยู่กลางเลนด้วยเนี่ยเราก็กดเปิดให้เป็นรูปพวงมาลัยขึ้นมานะครับกดค้างไว้อีกทีหนึ่งสำหรับซอฟต์แวร์ตอนนี้นะครับระบบช่วยขับเนี่ยหากเราเปิดใช้งานระบบช่วยขับแล้วเรากดคันเร่งความเร็วมันจะไม่เพิ่มนะครับผมคิดว่าต้องอัปเดตซอฟต์แวร์แก้ตรงจุดนี้ก่อนนะผมกดเปิดระบบช่วยขับผมกดคันเร่งเนี่ยรถมันจะไม่เพิ่มความเร็วนะครับต้องปิดระบบช่วยขับก่อนก็สามารถเหยียบคันเร่งได้นะครับมาดูกันต่อนะครับในส่วนของระบบช่วยขับแล้วก็การเพิ่มความเร็วนะครับก็กดตรงนี้ถ้ากด1ทีเนี่ยเพิ่มความเร็วขึ้นทีละ1กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับกดค้างไว้จะขึ้นทีละ10นะครับเพิ่มความเร็วขึ้นไปเรื่อยๆผมกดเปิดไฟเลี้ยวเขาก็จะยกเลิกเลนเซนเตอร์ลิงไปชั่วคราวนะครับเราสามารถหักพวงมาลัยเลี้ยวได้ตามปกติแล้วก็ระหว่างที่ระบบ LCC ทำงานเนี่ยเราก็สามารถหักพวงมาลัยไปมาได้นะครับบังคับรถไปด้วยได้เลยโดยที่ LCC ยังคงทำงานอยู่นะเนี่ยพอปิดไฟเลี้ยวนะครับสักพักเส้นเลนมันก็จะกลายเป็นสีน้ำเงินแบบนี้ก็คือ LCC ทำงานอยู่ควบคุมให้รถอยู่กลางเลนนะครับแต่ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับณซอฟต์แวร์ปัจจุบันเนี่ยถ้าเราใช้ระบบช่วยขับจะไม่สามารถเร่งความเร็วขึ้นได้นะครับเร่งด้วยคันเร่งนะเราต้องเซตความเร็วเพิ่มขึ้นไปเองนะครับเนี่ยอย่างเช่นตอนนี้ผมเซตไว้ที่90นะครับรถก็เพิ่มความเร็วขึ้นมาแล้วด้านหน้ามีรถเข้ามานะเขาเข้ามาแบบค่อนข้างใกล้นะครับเมื่อกี้ก็มีการชะลอเบรกลงมาก็คล้ายๆกับเราเบรกนะครับเวลามีรถแทรกเข้ามาใกล้ๆแบบเมื่อกี้ก็ต้องเบรกแรงหน่อยนะครับและมาดูที่ระบบเลนคีปนะครับตอนนี้ไม่ได้เปิดใช้ระบบช่วยขับแล้วนะสังเกตบนหน้าจอนะครับผมจะขับเข้าไปใกล้ๆเส้นจราจรมันจะดึงกลับเบาๆนะครับแล้วก็บนหน้าจอจะเป็นสีเหลืองๆแบบเมื่อกี้พร้อมเสียงเตือนนะครับตรงนี้เราก็สามารถตั้งได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวผมพาดูเมนูในจอกลางอีกครั้งหนึ่งนะครับขับมาถึงทางขึ้นมอเตอร์เวย์ M6 แล้วนะครับถึงจุดนี้ระยะทาง173กิโลเมตรแบตเตอรี่เหลืออยู่ 61% นะครับใช้ไปแล้ว 39% ตอนนี้เท่ากับว่า 1% เนี่ยวิ่งได้ระยะทางประมาณ 4.4 กิโลเมตรนะครับช่วงหลังๆมาเนี่ยมันเป็นทางขึ้นเนินขึ้นเขามาเรื่อยๆนะครับจากตอนแรกเนี่ยแบต 1% วิ่งได้ประมาณ 4.7 ก็ลดลงมาเหลืออยู่ 4.4 นะครับซึ่งความเร็วส่วนใหญ่เนี่ยมันคือไม่เกิน100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับรถค่อนข้างเยอะแต่ถ้าเราขับความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบบนิ่งๆเลยนะ 1% เนี่ยมันจะได้ประมาณ 4-4.3 กิโลเมตรนะครับอันนี้เป็นแบบบรรทุกน้ำหนักมาด้วยเหมือนผู้โดยสารเต็มคันแล้วด้วยนะครับหลังจากช่วงนี้ไปนะครับกิโลที่174เนี่ยก็จะได้ขับ120กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วนะครับวันนี้คือขับมาตั้งไกลนะครับกว่าจะได้ใช้ความเร็วแบบ120และพอขึ้นมาบน M6 นะครับซึ่ง M6 เนี่ยพื้นผิวถนนมันไม่ค่อยเรียบนะปกติถ้ารถที่ช่วงล่างถ้าแข็งไปหน่อยนะมันก็จะเด้งๆนะครับอันนี้คือแบบเมื่อกี้เผลอขึ้นไปแบบ130แล้วรถยังรู้สึกนิ่งอยู่เลยนะครับช่วงล่างคันนี้มันออกไปทางแนวนุ่มแล้วก็กระชับดีอยู่นะครับถ้าเป็นถนนแบบนี้นะหรือยิ่งถนนเรียบๆเนี่ยยิ่งนิ่งดีเลยแหละถ้าขับผ่านพวกถนนขรุขระนะครับหรือมีหลุมเนี่ยเช่นก่อนจะเข้า M6 นะครับก็สามารถลูดได้นะอันนั้นก็จะรู้สึกว่ามันแบบว่าเฟิร์มๆหน่อยนะครับเนี่ยอย่างถ้าผมพูดไปแล้วผมไม่มองความเร็วอ่ะไม่ได้รู้สึกว่ามันเร็วเลยนะครับความเร็วขึ้นมา130กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วนะคือถ่ายให้ดูตัวรถนะครับดูบริเวณกระโปรงรถมันดูนิ่งดีเลยนะครับถนนเส้นนี้ถ้าใครได้เคยเอารถช่วงล่างแบบแข็งๆหน่อยนะมาขับมันจะรู้สึกว่ามันแบบเป็นคลื่นๆนะครับอันนี้ถือว่าโอเคเลยนะแล้วก็เบาะของเขาเนี่ยมันมีความนุ่มด้วยนะครับเบาะก็นั่งสบายดีบริเวณนี้ช่วงวิวสวยพอดีนะครับด้านซ้ายเขื่อนลำตะคองด้านขวาเนี่ยก็เห็นกังหันลมด้วยนะครับ
ตอนนี้4 โมงครึ่งนะ โชคดีว่าวันนี้ยังไม่เจอฝนตกหนักนะครับ แล้วก็แดดไม่ร้อนมากด้วย อุณหภูมิระหว่างที่ขับเนี่ยก็อยู่ในช่วง31 ถึง 34 องศานะครับแอร์คันนี้เนี่ยเย็นดีมากเลยนะตั้งไว้ที่24 องศานะครับปกติคันอื่นนะต้องตั้งลงไปแบบใกล้ๆ20นะครับคันนี้คือปรับไว้24-25 องศาเลยพาดูวิวไปด้วยกันเลยนะครับตรงนั้นนะเห็นป้ายเขื่อนลำตะคองเลยนะครับเนี่ยแล้วดูถนนนะครับมันไม่ได้เรียบดีนะเส้นนี้เนี่ยมันเป็นคลื่นๆแบบนี้จะเห็นว่าถ้ามันไม่ได้คลื่นหนักมากนะครับรถเนี่ยวิ่งไปนิ่งๆเลยนะครับผมมัวแต่พูดพอก้มลงมามองความเร็วมันขึ้นไปเกือบ140เลยนะต้องชะลอลงมาหน่อยนะครับพูดเพลินนะครับเมื่อกี้ไม่ได้มองความเร็วแบตเตอรี่เหลืออยู่ 50% แล้วนะครับขับมาทั้งหมด216 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 15.2 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ 100 กิโลเมตรนะครับถ้าเราขับคล้ายๆแบบนี้ในช่วงแบตเตอรี่ 50% แรกเนี่ยมันก็จะขับได้ทั้งหมดประมาณ430 กิโลเมตรนะครับซึ่งถ้าเราขับใช้งานจริงเนี่ยเราคงไม่ให้แบตมันเหลือ 0% อยู่แล้วอาจจะเหลือสัก10หรือ 20% ก็ได้ก็เอาระยะทางที่ขับได้ต่อ 1% นะครับคูณกับแบต 80 ถึง 90% ก็จะเป็นระยะทางที่ขับได้แล้วก็แวะชาร์จนะครับเมื่อกี้เนี่ยขับผ่านคอสะพานที่มันไม่ค่อยดีนะก็จะเห็นว่าช่วงล่างมันเด้งทีนึงแล้วมันก็ไปได้เลยเนี่ยแบบเนี้ยครับโอเคเลยนะมาดูผ่านกล้องตัวกลางกันบ้างครับนี่เวลาผ่านคอสะพานนะครับเป็นแบบนี้เลยนะนุ่มสบายที่ต้องคอยสังเกตนะครับก็คือความเร็วนะถ้าเราขับแล้วไม่ก้มมามองความเร็วเนี่ยเกิน120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับขับมาถึงทางออกที่จะไปขอนแก่นนะครับระยะทาง240 กิโลเมตรพอดีเลยแบตยังเหลืออีก 45% นะครับแล้วก็เสียงที่ได้ยินเนี่ยมันเป็นเสียงกระเป๋านะครับที่เก็บไว้ข้างหลังกับถุงปูนมันถูกันไปมานะครับถ้าได้ยินเสียงเข้าไประหว่างที่อัดคลิปนะครับถ้าเราไปชาร์จสักแบตเหลือ 15-20% นะครับก็แปลว่าใช้อีกสัก 20% ถ้ายังขับแล้วได้4 กิโลเมตรต่อ 1% เนี่ยก็ไปได้อีกสัก80 โลก็อาจจะไปชาร์จแถวๆระยะ300 กิโลเมตรนะครับ300-320 เดี๋ยวดูสภาพจราจรก่อนนะครับถ้ารถเยอะก็คงขับความเร็วสูงได้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะก็จะได้ระยะทางเพิ่มขึ้นแต่ถ้าเป็นเส้นทางที่ขับ120ได้ยาวๆนะครับอันนั้นต้องเผื่อไว้นะว่าแบตเตอรี่ 1% เนี่ยมันจะขับได้ระยะทางประมาณ3 กิโลเมตรนะครับ 3-3.3 ถ้าเราใช้แบต 80% นะครับชาร์จไป100เนี่ยใช้ไป80มันก็จะวิ่งได้ระยะทางประมาณสัก240-250 กิโลเมตรนะครับเนี่ยขับผ่านทางขรุขระก็คือลูดไปได้เลยนะครับไม่ได้ตึงตังเข้ามาในห้องโดยสารเยอะนะถนนที่ขับอยู่ตอนนี้คือทางหลวงหมายเลข290นะครับระยะทางหากนับตั้งแต่จุดที่เลี้ยวออกมาจนไปถึงตรงปลายที่ GPS บอกเนี่ยประมาณ36 กิโลเมตรนะผมว่าถนนเนี่ยเรียบดีกว่าบน M6 อีกนะครับรถก็ไม่ค่อยเยอะนะขับ120ได้ยาวๆเลยนะครับปั๊มก็ไม่ค่อยมีเหมือนกันนะที่ขับมาตอนนี้ประมาณเกือบ20 กิโลเมตรแล้วนะครับขับมาประมาณ28 กิโลเมตรนะครับถึงจะมีปั๊ม62 สเตชันนะแล้วก็ที่นี่มีสถานีชาร์จด้วยนะครับเขาบอกว่า14 หัวชาร์จนะน่าจะเป็นตู้120 กิโลวัตต์นะครับที่นี่ยังไม่ชาร์จนะแบตเหลือ 38% นะครับแวะเข้าห้องน้ำเฉยๆนะห้องน้ำอยู่ตรงไหนนึกว่าอยู่มุมนี้อ๋ออยู่นู่นนะครับลองใช้ระบบช่วยจอดดูนะครับกดตรงนี้นะตรงมันเป็นปั๊มลมนะครับเดี๋ยววนใหม่ก่อนเสียงเตือนว่าเจอแล้วหรือเปล่าหรือว่าเตือนอะไรเดี๋ยวผมลองขับให้มันขนานนะครับแล้วก็ลองใช้ระบบช่วยจอดดูบริเวณนี้นะครับ
มีเสียงมันจะขึ้นเป็นสีขาวนะครับแล้วก็ถ้ามีตัว P เนี่ยโอเคแปลว่าใช้ได้นะการจอดรถที่กำหนดเองติดตามการถอยหลังสามารถถอยไประยะไกลๆได้ด้วยนะครับลองระบบช่วยจอดดูนะผมยังไม่ได้ลองกดเซตติ้งดูนะครับไม่แน่ใจว่าเลือกความเร็วในการถอยจอดได้หรือเปล่าถ้าอันนี้ความเร็วอยู่ในระดับกลางๆนะครับหากมีรถมารอเราอยู่ด้านหลังเนี่ยกำลังจะบอกว่าอาจจะต้องรอนานก็รอไม่นานนะครับเรียบร้อยนะครับเสร็จสมบูรณ์เราก็ขอลองกดอีกทีหนึ่งนะครับสามารถเอาออกจากช่องจอดได้ทีนี้มีเซตติ้งไหมเลือกความเร็วไม่ได้นะครับแล้วก็เลือกได้ว่าจะออกในรูปแบบไหนอันนี้นำรถออกอันนี้จอดเข้าช่องนะครับเราจอดแล้วนะถ้าการจอดรถที่กำหนดเองเราสามารถเลือกรูปแบบได้นะครับนี่แบบนี้ว่าจะให้รถไปจอดอยู่ตรงไหนนะครับมันก็จะเป็นสีฟ้านะแล้วก็ออกนะครับโอเคเดี๋ยวค่อยลองออกจากช่องจอดนะขับมาถึงจุดนี้ระยะทาง268กิโลเมตรแบตเตอรี่เหลืออยู่ 38% นะครับและค่าเฉลี่ยการใช้พลังงาน 15.4 กิโลวัตต์เอาต่อ100กิโลเมตรนะครับตอนนี้เท่ากับว่าแบต 1% วิ่งได้ระยะทาง 4.3 กิโลเมตรนะครับคราวนี้มาลองระบบออกจากช่องจอดบ้างนะครับมันต้องกดอันนี้รูปตัว P นะครับทำไมไม่เปิดขึ้นมา งั้นเปิดกล้อง360องศาก่อนนะโอเคมีตรงนี้นะครับเลือกออกจากช่องจอดเริ่มการจอดรถนะครับนี่เขาบอกว่าจะออกไปกี่เมตรนะครับ 9.5 เมตรโอ้โหเฮ้ยผมเสียว กันชนเขายื่นไหมเนี่ยถ้ากันชนกระบะยื่นออกมาเยอะกว่านี้นี่เสียวๆนะครับคือผมมองไม่เห็นแต่รถเขาเห็นนะแล้วถ้าคันนั้นเขาถอยออกมาพอดีนะผมกำลังจะลองเหยียบคันเร่งต่อนะโอเคอันนี้มันจะปิดช้าหน่อยแล้วก็รถจะเข้าเกียร์ P นะครับเราก็ใส่เกียร์ D แล้วก็ขับไปต่อคราวนี้ถ้าผมลองเปิดใช้งานไอตัวระบบที่มันถอยหลังติดตามการถอยหลังเดี๋ยวลองขับวนรอบปั๊มก่อนนะครับดูว่ามันจะถอยให้ยาวขนาดไหนมีรถเข้ามาพอดีขับแบบนี้ได้ไหมเดี๋ยวผมลองขับแบบนี้ดูนะครับขับมาตรงนี้แล้วก็อ้อมกลวยตรงนี้นะครับแล้วก็ขับมานี่แล้วก็ขับมานี่ลองขับมาแบบนี้นะครับไม่รู้ขับมากี่เมตรแล้วนะน่าจะ50เมตรน่าจะได้ไหมแล้วก็ติดตามการถอยหลังได้50เมตรนะครับการถอยหลังในเส้นทางออกคือยังไงต้องกดเริ่มการถอยหลังครับเผื่อว่าเวลาเราขับเข้าซอยนะแล้วซอยตันนะครับนี่เขาจำการขับมา50เมตรที่ผ่านมานะครับเมื่อกี้ผมเลี้ยวโค้งด้วยนะเดี๋ยวลองดูนะมันควรจะต้องทำย้อนกลับที่ผมขับมาเมื่อกี้นะจะไปถึงกลวยไหมตอนที่ขับเลี้ยวผ่านกลวยนะครับอีก30เมตรลองดูกันไปแบบสมูทนะครับนุ่มๆเลยโอเคเลยนะครับนี่ตรงจุดนี้มีกลวยโชว์ขึ้นมาบนหน้าจอด้วยนะครับ50เมตรพอดีนะตรงจุดที่ผมขับอ้อมกลวยนะครับตรงนี้เลยอันนี้ก็โอเคนะเวลาเขาทำงานเสร็จมีเวลาประมาณ5วิก่อนที่จะออกจากเมนูมานะครับ
ไปกันต่อนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปชาร์จช่วงแบตเหลืออาจจะ20หรือสัก 10% นะเดี๋ยวดูตำแหน่งสถานีชาร์จอีกทีนะครับไม่รู้ว่าจะได้ทดสอบชาร์จกับสถานีแบบแรงๆหรือเปล่านะครับถ้ามีรถชาร์จอยู่เนี่ยเราไปชาร์จคู่กันมันก็หาร2ด้วยนะเพราะว่าเส้นทางนี้ยังไม่มีหับแรงๆนะครับที่มีหลายๆหัวชาร์จนะคราวนี้ที่ไปขอนแก่นนะครับก็จะไปงานเปิดสถานีชาร์จด้วยนะครับหับที่ขอนแก่นเลยนะ12หัวชาร์จ720กิโลวัตต์นะครับเดี๋ยวได้พาไปดูมาถึงทางออกแล้วนะครับระยะทางที่ขับมาทั้งหมดก็ประมาณ36กิโลเมตรนะก็คือขับออกจากปั๊มมาแป๊บเดียวเองนะครับประมาณสัก 3-4 กิโลเมตรเนี่ยก็ถึงทางออกแล้วแบตยังเหลือ 35% นะครับยังถือว่าเยอะอยู่นะเราใช้จนเหลือสัก 10% ก็ได้นะแต่ว่าตอนนี้สถานีอยู่ตรงไหนเดี๋ยวผมค่อยกดดูอีกทีไม่ใช่ว่ากดดูแล้วก็เลยสถานีแล้วนะพาลองใช้ระบบช่วยขับของคันนี้ดูบ้างนะครับเซตความเร็วไว้120กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะทำให้รถเอียงเข้าไปทางซ้ายคือเขามีระบบช่วยเบี่ยงออกห่างรถใหญ่ด้วยนะครับเดี๋ยวดูนะตรงนี้มันจะเบี่ยงไหมระบบหลีกเลี่ยงทำงานนะครับแต่เหมือนว่าออกไปแค่นิดเดียวเองนะดูช่วงเข้าโค้งบ้างนะครับไม่มีการชะลอความเร็วเลยนะครับเข้าโค้งไปที่ความเร็ว120เลยก็ไปได้อยู่นะแต่มันจะเป็นแบบว่าหักไปซ้ายแล้วก็กลับมาให้อยู่กลางแล้วก็หักไปนะครับไม่ได้แบบว่าสมูทไปทีเดียวเลยแล้วก็มีเตือนขึ้นมาให้จับพวงมาลัยนะครับบางทีก็ออกมาทางซ้ายนะทำไมเขาไม่อยู่กลางเลนนะครับทั้งที่ยังไม่มีรถด้านข้างนะมีการรีเจนด้วยนะครับระหว่างที่ใช้ระบบช่วยขับเนี่ยระบบหลีกเลี่ยงการชนอัจฉริยะนะครับพอเจอรถใหญ่นะครับระบบจะทำงานแต่ผมว่าคงต้องรออัปเดตซอฟต์แวร์ด้วยแหละบางทีขับใกล้รถใหญ่ก็มีไปใกล้ๆเหมือนกันนะคือเบี่ยงออกไปก่อนนะครับเสร็จแล้วก็กลับเข้าไปใกล้ๆรถใหญ่นะแล้วก็ระหว่างที่ใช้ระบบช่วยขับอยู่นะครับอย่างที่ผมบอกไปต้องรออัปเดตซอฟต์แวร์แหละเนี่ยผมเหยียบคันเร่งให้ดูนะ ความเร็วมันไม่เพิ่มนะครับถ้าเหยียบคันเร่งเนี่ยเหมือนว่าพอเราเปิดใช้งานตัวระบบ ACC LCC เนี่ยกดคันเร่งจะไม่มีผลอะไรตามมาเลยนะครับช่วงชะลอความเร็วตามคันหน้านะครับค่าการรีเจนก็ขึ้นเป็นแถบสีเขียวตอนนี้ระบบหลีกเลี่ยงการชนทำงานเนี่ยคือเขาเบี่ยงเสร็จปุ๊บแล้วเขาก็กลับเข้าไปใกล้รถใหญ่ต่อนะครับปกติถ้าเป็นรุ่นที่ทำงานได้ดีๆหน่อยก็จะเบี่ยงยาวๆจนพ้นรถใหญ่ก่อนแล้วก็ค่อยกลับมานะครับแต่ที่โอเคก็คือเวลาที่เขาเจอเมื่อเบี่ยงแล้วนะเขาไม่ได้ชะลอความเร็วนะบางคันที่มีระบบเบี่ยงมาแต่ก็คือชะลอด้วยมันก็จะแบบยังไม่สมูทนะครับก็คือเหมือนกับเราขับแหละถ้าเราเบี่ยงแล้วมันก็ไม่ต้องชะลอความเร็วลงเยอะนะครับถ้าเขาไม่ได้มาใกล้กับเราจริงๆนะถ้าเหมือนว่าข้างหน้าจะกินเลนเข้ามาแบบนี้เบี่ยงโอเคนะครับอย่างเช่นตรงนี้เป็นไง อย่างนี้ต้องเหยียบเบรกเองนะครับเมื่อกี้รถเหมือนว่าจะยังไม่ชะลอนะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวระบบช่วยขับคืออาจจะต้องรอให้เขาอัปเดตซอฟต์แวร์มาใหม่ก่อนค่อยทดสอบดูอีกทีสำหรับระบบช่วยขับนะครับตอนนี้ก็อย่างที่ผมบอกนะมันไม่สามารถกดคันเร่งได้ถ้าเราใช้ระบบช่วยขับแล้วก็ผมทดสอบให้ดูอีกทีนะครับก็คือระหว่างที่เราใช้ระบบช่วยขับเนี่ยหักพวงมาลัยไปมาได้เลยนะครับเผื่อเราต้องการควบคุมรถเองไปด้วยเนี่ยตัวระบบเลนเซนเตอร์ลิงก็ยังคงทำงานอยู่ตามปกตินะครับบางคันเนี่ยถ้าเราหักพวงมาลัยอาจจะออกจากระบบนี้ไปเลยแต่คันนี้เราสามารถหักพวงมาลัยได้แล้วก็พวงมาลัยมันจะไม่ได้ฝืนเราไว้เยอะนะครับยอมให้เราเนี่ยหักพวงมาลัยได้เลยนะครับชะลอเว้นระยะห่างจากคันหน้าประมาณ2คันรถนะครับแล้วก็เซตระยะห่างจากคันหน้าได้ทั้งหมดประมาณ5ระดับนะครับมีโชว์ขึ้นมาด้านขวาตรงนี้ใกล้สุดเป็นระดับ1นะครับกดปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับซ้ายขวาแล้วก็นี้เพิ่มความเร็วลดความเร็วนะครับกด1ครั้งเพิ่มทีละ1กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ถ้ากดค้างไว้เพิ่มทีละ10นะครับเซตความเร็วได้สูงสุดที่150กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับการออกจากระบบช่วยขับเนี่ย
ทำได้ด้วยการแตะเบรกหรือว่ากดปุ่มนี้อีก1ครั้งก็จะออกจากระบบช่วยขับนะครับส่วนปุ่มด้านบนนะครับที่อยู่ด้านบนรูปดาวเนี่ยจะเขียนว่า LIM ก็คือลิมิตนะครับเซตจำกัดความเร็วไว้นะว่าไม่ให้ขับเกินกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับฝั่งตรงข้ามนะครับจะมีปั๊มบางจากแล้วก็มี Spark EV 180 กิโลวัตต์จากจุดนี้เนี่ยขับไปกลับรถมาชาร์จก็ประมาณ3 กิโลเมตรนะครับเมื่อกี้ผมมองเข้าไปเนี่ยมี Neta V จอดชาร์จอยู่1คันกำลังคิดอยู่นะครับว่าจะกลับรถไปชาร์จดีไหมตอนนี้เนี่ยแบตเหลือตั้ง 30% นะครับถ้าไปชาร์จตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าแบตยังเยอะอยู่นะแต่ถ้าขับไปชาร์จข้างหน้าต่อไม่แน่ใจว่าจะได้เครื่องชาร์จแรงๆแบบ180 กิโลวัตต์แบบจุดนี้หรือเปล่านะครับสรุปว่าผมกลับรถมาชาร์จนะครับลองกดดูสถานีด้านหน้าแล้วเนี่ยมันไม่ค่อยมีสถานีชาร์จที่แรงๆนะครับถ้ามีก็อาจจะ150 กิโลวัตต์แล้วก็ถ้าแชร์กันมันก็จะได้ไม่แรงมากนะครับเลยมาชาร์จตอนแบต 30% นี่แหละระยะทางเกือบ300 กิโลเมตรพอดีนะครับ399 กิโลเมตรชาร์จกับ Neta ถ้า Neta เขาชาร์จใกล้เต็มเราอาจจะได้กำลังไฟสูงก็ได้นะเดี๋ยวผมไปดูก่อนนะครับจากจุดนี้ไปถึงขอนแก่นนะครับก็ไม่เกิน150 กิโลเมตรนะประมาณนั้นก็แบตเราเหลือ 30% เนี่ยมันไม่พอแน่ๆถ้า 1% วิ่งได้3 กิโลเมตรนะครับอย่างน้อยเนี่ยต้องมีแบตสัก 40% แต่ถ้าเอาชัวร์ควรจะมีสัก 50% นะครับ4คูณกับ5ก็ประมาณ200 กิโลเมตรเริ่มชาร์จจากแบตเตอรี่ 30% นะครับตอนนี้กำลังไฟขึ้นมา97 กิโลวัตต์แล้วนะครับ98 กิโลวัตต์แล้วก็รถคันด้านข้างเนี่ยเขาก็ชาร์จขึ้นไป90 กว่า%แล้วนะครับอาจจะต้องรอให้เขาหยุดชาร์จนะมันอาจจะเป็นการแบ่งกำลังไฟกันถ้ารถชาร์จ2คันพร้อมกันนะครับตอนนี้เนี่ยรับได้สูงสุดแค่98 กิโลวัตต์แต่98 กิโลวัตต์แบบชาร์จคู่กัน2คันกับตู้เดียวเนี่ยก็ถือว่าเร็วแล้วนะครับซึ่งผมจะชาร์จขึ้นไปแค่แบตเตอรี่ 50% นะให้มันไปถึงที่ขอนแก่นแล้วแบตเหลือไม่ได้เยอะเกินนะครับเผื่อจะได้ทดสอบชาร์จที่นู่นอีกทีหนึ่งมาดูที่หน้าตู้ชาร์จนะครับกำลังไฟเนี่ยอยู่ที่ 99.7 กิโลวัตต์นะแล้วก็เดี๋ยวนะกดโฮมออกมาได้ไหมต้องกดตรงนี้นะครับกระแสไฟอยู่ที่234แอมป์แล้วก็กำลังไฟอยู่ที่99 กิโลวัตต์นะครับแต่อันนี้มันที่แบตเตอรี่ 34% ด้วยนะเอาไว้รอทดสอบแบบแบตเตอรี่ต่ำกว่านี้ด้วยนะครับแรงดันคันนี้425โวลต์ชาร์จมาแล้ว6นาทีนะครับแบตจาก30ขึ้นมาเป็น 43% ได้มาแล้ว 13% นะครับแล้วก็เมื่อกี้ที่เราไปดูหน้าเครื่องชาร์จเนี่ยกระแสไฟอยู่ประมาณ230กว่าแอมป์นะครับน่าจะเป็นการแบ่งกันเวลาที่เสียบชาร์จพร้อมกัน2คันนะครับตู้นี้เนี่ยจ่ายกระแสได้สูงสุด400แอมป์แล้วก็ผมเห็นว่า Neta ที่เขาชาร์จอยู่แบตเขาใกล้ 100% แล้วนะครับจริงๆก็ไม่ได้ใช้กระแสเยอะแล้วนะแต่อาจจะเป็นการแบ่งของตู้ไว้นะครับเลยทำให้ตอนนี้เนี่ยเราก็รับได้สูงสุดแค่ประมาณนี้ถ้าชาร์จคู่กัน2คันกับตู้180 กิโลวัตต์ของ Spark EV นะครับก็เต็มที่นะผมอาจจะชาร์จไม่เกิน 55% นะครับถ้าจะเผื่อขึ้นไปอีกนิดนึงนะมันก็พอที่จะขับไปถึงที่ขอนแก่นแล้วนะครับมาดูบนหน้าจอนะครับบนหน้าตู้เนี่ย 99.7 กิโลวัตต์ส่วนบนหน้าจอประมาณ98อันนี้มันลดลงแล้วแสดงว่าเดี๋ยวหน้าตู้ก็จะมีการลดลงตามนะครับแอปอาจจะอัปเดตช้ากว่าเพราะแบตเราเพิ่มขึ้นมาเป็น 45% แล้วนะครับแล้วก็มาดูเมนูหน้าจอถ้าเราลงจากรถไปแป๊บหนึ่งนะครับเมนูมันจะเป็นสีเทาๆแบบนี้กดไม่ได้นะครับคือเราจะต้องเหยียบเบรกก่อนให้ระบบออนขึ้นมาแบบนี้นะครับก็จะสามารถใช้งานพวกเมนูบนหน้าจอได้นะคราวนี้เดี๋ยวผมให้ดูที่ตรงนี้นะครับระบบช่วยการขับขี่แล้วก็ตัวระบบช่วยเตือนเมื่อรถออกนอกเลนนะครับพวกเลนคีปเนี่ยตอนนี้ผมก็ปิดไว้หมดแล้วนะเพราะว่าบางช่วงเราต้องขับเข้าไปชิดเส้นเลนนะแล้วตัวรถเขาจะดึงกลับก็เลยปิดไว้ก่อนนะครับแล้วก็เตือนพวก
ความเร็วเกินกำหนดก็ปิดไว้ก่อนนะครับแล้วก็แจ้งเตือนการเหนื่อยล้าของผู้ขับขี่ตอนนี้ผมก็ปิดไว้ก่อนนะครับแล้วก็มาดูที่แถบพลังงานนะครับระหว่างที่ชาร์จเนี่ยแถบพลังงานก็จะบอกแค่เปอร์เซ็นต์นะกำลังไฟเนี่ยจะบอกแค่บนหน้าจอนะครับแล้วก็ไม่มีบอกพวกแรงดันกับกระแสไฟบนหน้าจอของรถคันนี้นะครับต้องไปดูที่หน้าเครื่องชาร์จหรือว่าในแอปที่ชาร์จนะครับถ้าเป็น EV Station ก็จะมีบอกแรงดันไฟอยู่ในแอปด้วยนะครับแบต 50% แล้วนะมัวแต่พูดนะครับชาร์จมา9นาทีเองนะถ้าดูจากในแอปนะครับเนี่ยอัปเดตช้ากว่านิดนึงงั้นแถมขึ้นไปอีกนิดนึงแล้วกันเอา 55% เผื่อไว้หน่อยเผื่อว่าถ้าทางโล่งอาจจะขับเร็วนะครับหรือว่าไปถึงแล้วก็ถ้ามันเหลือเยอะแค่นิดๆหน่อยๆเนี่ยก็ไปขับแป๊บเดียวให้แบตมันลดได้แต่ว่าถ้าไปถึงแล้วแบตน้อยเดี๋ยวต้องไปหาสถานีชาร์จอีกแบตเตอรี่ 55% แล้วนะครับกำลังไฟเนี่ยก็ยังอยู่97ถึง99กิโลวัตต์นะครับ97กิโลวัตต์บนหน้าจอส่วนหน้าเครื่องชาร์จยัง99กิโลวัตต์ชาร์จมา11นาทีนะครับผมพอแค่ 55% นี้นะชาร์จไป12นาทีได้แบตเตอรี่มา 25% นะครับแล้วก็กำลังไฟเนี่ยก็นับว่าเป็น100กิโลวัตต์ก็ได้นะครับ99.7 ตั้งแต่30ถึง 55% ก็อยู่เท่าเดิมตลอดเลยนะครับนี่เราชาร์จคู่กับรถอีกคันอยู่ด้วยนะแล้วก็เขาก็ขับออกพร้อมกันเลยนะครับเนต้าวีแบตเตอรี่ที่ได้มา 25% เนี่ยถ้าเรายังคงขับคล้ายเดิมนะครับ300กิโลเมตรแรกเนี่ยคือ 1% วิ่งได้ระยะทางประมาณ 4.2 กิโลเมตรก็เท่ากับว่าแบตที่เราได้มา 25% เนี่ยจะขับไปได้อีกประมาณ100กิโลเมตรนะครับแต่ถ้าจะชาร์จจาก30ขึ้นไปถึง 80% เนี่ยจะใช้เวลาประมาณ24นาทีนะครับคิดว่าไม่เกินนี้เพราะว่าก่อนจะออกมาจากกรุงเทพเนี่ยวันนี้ก็ได้ไปทดสอบชาร์จจาก28ถึง 80% นะครับอันนั้นใช้เวลาชาร์จไป24นาทีแต่ว่ากำลังไฟสูงกว่านี้อีกนิดนึงนะครับอยู่ที่103กิโลวัตต์รับกระแสไฟได้240แอมป์นะครับจุดเมื่อกี้ได้แค่234แอมป์พอชาร์จเสร็จออกจากปั๊มมาก็คือกลับรถได้เลยก็สะดวกดีนะครับเราถ้าตรงไปข้างหน้าสถานีชาร์จเหมือนจะมีคนชาร์จเยอะก็กลับไปชาร์จฝั่งตรงข้ามก็ได้นะก่อนที่จะชาร์จนะครับผมก็ลืมบอกไปนะเราแวะชาร์จตอนแบต 30% นะครับคือถ้าเราขับไปต่อเนี่ยให้เหลือสัก 10% มันอาจจะได้ระยะทางประมาณสัก380กิโลเมตรนะเพราะว่าคิดที่แบต 1% วิ่งได้สัก4กิโลเมตรนะครับก็คือขับไปจนเหลือแบต 10% กับระยะทาง380กิโลเมตรค่อยแวะชาร์จก็ได้ถ้าไม่ได้ใช้ความเร็วแบบสูงมากนะครับแต่ถ้ากลางๆเลยก็อาจจะ350กิโลเมตรก็ได้นะส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะว่าในช่วงต้นนะครับระยะทางประมาณ150ถึง170กิโลเมตรที่เราขับมาวันนี้เนี่ยมันขับไม่ได้เร็วมากนะครับในช่วงต้นมาขับเร็วคือช่วงหลังนะที่ขึ้นมอเตอร์เวย์ M6 มาแล้วนะครับเลยทำให้ระยะที่ขับได้เนี่ยถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับเกือบ400กิโลเมตรแล้วค่อยแวะชาร์จแต่ถ้าคำนวณแบบขับจนแบตหมดนะก็ได้ประมาณสัก420กิโลเมตรนะครับเอา 1% ที่เราวิ่งได้นะที่ผมลองหารดูนะครับระยะทางประมาณ300กิโลเมตรเนี่ยกับแบตที่ใช้ไป 70% นะครับถ้าจะได้ระยะทางตามที่เคลม NEDC เนี่ยต้องขับด้วยความเร็วไม่เกิน80กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแล้วก็ผมได้ทดสอบระยะทางที่จะขับได้ในความเร็วต่างๆดูแล้วนะครับคือเมื่อวานเนี่ยเอาไปลองวิ่งทดสอบดูนะคือถ้าขับระยะทางสั้นๆน่ะค่าการใช้พลังงานผมว่ามันยังคำนวณไม่ตรงนะครับตอนที่ทดสอบปกติคันอื่นๆน่ะสามารถดูได้นะก็เลยใช้วิธีขับด้วยความเร็วคงที่นะครับแล้วก็ดูว่าแบต 1% เนี่ยมันวิ่งได้ระยะทางประมาณเท่าไหร่นะครับถ้าความเร็ว80กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแบต 1% เนี่ยมันก็จะวิ่งได้ระยะทางประมาณ 5.4 ถึง 5.5 กิโลเมตรความเร็ว100ก็จะวิ่งได้ระยะทางประมาณ4กิโลเมตรต้นๆนะครับแล้วก็ความเร็ว120ขับแบบความเร็วคงที่นะครับแบต 1% ก็จะได้ระยะทางประมาณ3 ถึง 3.3 กิโลเมตรนะครับตอนนี้ก็มีจังหวะให้ได้เร่งแซงนะครับแล้วก็เปลี่ยนเลนไปมาช่วงแรกโอเคนะครับอาจจะมีอาการโครงบ้างเล็กน้อยนะ
แต่ความนุ่มแล้วก็ความกระชับเนี่ยโอเคเลยเหมาะกับถนนแบบนี้มากเลยนะครับถนนเส้นที่ขับมาขอนแก่นเนี่ยมันก็ไม่ค่อยดีหลายช่วงนะก็เหมือนกับตอนที่ขับบน M6 แหละครับที่ผมบอกว่ามันขับผ่านสบายดีนะเส้นนี้ก็เหมือนกันนะบริเวณถนนที่มันขรุขระนะครับเนี่ยขับผ่านลูดไปได้เลยแล้วก็เร่งแซงได้สบายหายห่วงเลยนะครับนี่อยู่ในโหมดมาตรฐานนะไม่ได้ใช้โหมดสปอร์ตเลยนะครับเวลาเปลี่ยนเลนนะครับก็ประมาณนี้นะไม่ได้ต้องหักแรงๆอะไรเหมือนกับหักหลบฉุกเฉินนะครับแล้วก็ความรู้สึกในการเบรกก็ดีนะครับแป้นเบรกเนี่ยก็ต้านเท้าเราดีนะเวลาที่กดเบรกลงไป Leapaz L6 เนี่ยเขาบอกว่าเป็นเบรก by wire ด้วยนะให้ความรู้สึกในการกดเบรกเนี่ยโอเคเลยนะผมว่าใครกำลังสนใจรุ่นนี้อยู่นะครับแล้วอยากทดลองขับดูเนี่ยหากอยู่ใกล้โซนปทุมธานีนะครับมาลองขับได้ที่ Leapaz Prestige ปทุมธานีนะครับอยู่ในปั๊มปตทเพตรานะเนี่ยเผลอกดคันเร่งลึกไปหน่อยความเร็วพุ่งขึ้นมาเกือบ130นะครับแล้วก็ลองเปลี่ยนเลนเนี่ยโอเคเลยนะครับเวลาเราขับทางไกลมันก็จะขับประมาณนี้นะได้ช่วงล่างแล้วก็เบาะที่นุ่มนั่งสบายดีนะครับมีเบาะลมเย็นมาให้แล้วก็แอร์คันนี้เย็นมากเลยนะครับตอนนี้อุณหภูมิภายนอก30องศานะครับแอร์เนี่ยผมตั้งไว้ที่25แล้วนะครับมันรู้สึกหนาวนะคือถ้าข้างนอกอุณหภูมิสักประมาณ25-26ก็ยังพอเข้าใจได้นะว่าแอร์เย็นนี่ปรับเป็น25ยังรู้สึกเย็นเหมือนคันอื่นตั้งสัก21-22เลยนะผมว่าสำหรับระบบเบรก by wire ที่มีมาใน Leapaz L6 นะครับสิ่งที่แตกต่างจากเบรกทั่วไปก็คือปกติเวลาเราเหยียบเบรกนะครับมันจะเป็นการส่งแรงที่เท้านะครับไปยังตัวแม่ปั๊มเบรกทำให้เกิดตัวแรงดันขึ้นในระบบเบรกนะครับแต่เบรก by wire เนี่ยเวลาที่เราเหยียบแป้นเบรกลงไปมันจะเป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับส่งไปให้ตัวระบบคอมพิวเตอร์เขาคำนวณว่าต้องการแรงเบรกขนาดไหนนะครับแล้วก็ที่ผมได้ลองใช้งานดูเนี่ยมันให้ความรู้สึกแทบจะไม่ต่างกับเวลาเราเหยียบเบรกตามปกติเลยนะครับให้ความรู้สึกเหมือนเราเหยียบเบรกไฮดรอลิกตามปกตินี่เลยแหละแล้วก็ดีด้วยนะครับผมเร่งความเร็วขึ้นมาสูงๆกดเบรกไปได้แบบเนียนๆเลยนะแล้วก็ตอนนี้อยู่ในเมนูการขับขี่นะครับมันสามารถตั้งความไวของเบรกได้นะนี่ขนาดว่าผมตั้งไว้ที่ต่ำนะขับความเร็วสูงเนี่ยกดเบรกผมรู้สึกว่ามันโอเคเลยนะครับบางคันเนี่ยเราจะต้องเซตไปไว้เป็นสปอร์ตหรือว่าสูงนะครับอันนี้ผมลองเซตเป็นสูงดูนะแล้วก็ลองกดเบรกดูคือถ้ากดเบรกแบบเนียนๆเนี่ยแทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับแต่ถ้าเป็นความเร็วต่ำนะแล้วเราตั้งเป็นสูงนะครับเราแตะเบรกลงไปเบาๆเนี่ยมันจะเหมือนเบรกจึกหน้าทิ่มนะครับส่วนถ้าเป็นความเร็วสูงเนี่ยถือว่าใกล้เคียงกันหากกดเบรกแบบเนียนๆนะครับแล้วก็สามารถเซตการปรับแต่งน้ำหนักการเบรกให้สัมพันธ์กับโหมดการขับขี่ได้ด้วยนะครับเราก็เลือกตรงนี้ไว้เลยเวลาเปลี่ยนโหมดนะครับเช่นประหยัดกับมาตรฐานเนี่ยมันก็อาจจะอยู่ที่ต่ำแล้วก็ถ้าเป็นสปอร์ตก็จะสัมพันธ์กับสูงตรงนี้ก็สามารถเซตไว้ที่ตรงนี้ได้นะครับแล้วก็จะปิดก็ได้เนี่ยเขาก็จะเซตของเขาเองนะเพราะว่าที่ผมใช้งานความเร็วสูงนะครับเนี่ย60-80ขึ้นมาถึง100กว่าเนี่ยผมว่าเซตอันไหนมันก็ใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็มันโอเคด้วยนะเป็นความรู้สึกที่ดีนะครับในการเนี่ยเหยียบเบรกนะครับน้ำหนักของพวงมาลัยนะครับผมว่าก็เป็นน้ำหนักที่เหมาะสมพอดีเลยนะครับไม่ได้รู้สึกว่ามันเบาเกินไปนะแล้วก็ตัวขนาดนะครับความหนาของพวงมาลัยเนี่ยก็จับพอดีเลยสำหรับมือผมนะเนี่ยขับทางไกลมาโอเคเลยนะครับไม่ได้เล็กเกินไปหรือว่ารู้สึกว่ามันอ้วนเกินไปตอนนี้ก็เริ่มจะแสงน้อยแล้วนะครับหน้าจอกลางเนี่ยสามารถปิดได้นะครับแล้วก็สามารถเซตความสว่างได้นะครับตรงนี้มีเลือกแบบออโต้ไว้ได้ด้วยนะครับตอนนี้เลือกไว้ออโต้จะเป็นสีฟ้าๆนะครับแล้วก็ถ้าเราเอาแสงลงสุดลูดลงมาให้ดูอันนี้คือลงสุดแล้วนะครับจากที่ตาผมมองตอนนี้เนี่ยผมว่ากลางคืนอาจจะแยงตาได้นะขนาดว่าเอาลงสุดแล้วนะครับทีนี้เรามาดูที่เมนูการแสดงผลหน้าจอนะครับ
มันจะมีให้เราปรับแสงบนหน้าจอคนขับได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เลือกลงไปสุดได้เหมือนกันนะครับ อยู่ประมาณนี้ก็ดูนวลตาขึ้นมาอยู่นะครับไม่ได้รู้สึกว่ามันแยงตามากแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้มืดมากด้วยส่วนหน้าจอกลางเขาสามารถปิดได้นะครับมันจะมีปิดหน้าจอที่เขียนว่า off นะครับที่เป็นรูปเขียนว่า off อันนี้คือปิดหน้าจอปิดไปเลยนะครับถ้าเป็นกลางคืนรู้สึกว่าแสงแยงตาก็โอเคนะสามารถปิดได้ทีนี้มันจะมีอีกเมนูหนึ่งนะครับต้องเรียกว่ามีอีกปุ่มหนึ่งอันนี้เป็นปุ่มช็อตคัทนะครับเวลาที่เราสไลด์ด้านบนลงมากดเปลี่ยนโหมดการขับขี่บนนี้ก็ได้กดเปลี่ยนที่ปุ่มด้านล่างนี้ก็สะดวกนะครับมาดูที่ตรงนี้นะครับที่ผมจะบอกมันจะมีเขียนว่าปิดหน้าจอที่ด้านล่างตรงนี้ปุ่มนี้เนี่ยน่าจะเป็นการปิดพวกระบบของหน้าจอนะครับถ้ากดปิดไปเนี่ยหากเราฟังเพลงอยู่นะครับต่อพวก Apple CarPlay อะไรอยู่จะตัดไปเลยนะครับเมื่อวานผมก็กดผิดก็งงเฮ้ยทำไมปิดหน้าจอแล้วมันปิดเพลงปิดอะไรหมดเลยน่าจะหมายถึงปิดตัวระบบหน้าจอกลางนี้ไปเลยนะครับแล้วก็สามารถตั้งได้นะครับอันนี้เขาเขียนว่าการป้องกันการปิดหน้าจอมันคืออันนี้นะครับถ้าเราเลือกไว้เนี่ยปุ่มเมื่อกี้ที่ผมบอกหากเลือกเป็นปิดหน้าจอมันจะเป็นรูปนาฬิกาที่มีให้เลือกเมื่อกี้นะครับไม่ใช่ว่าเป็นปิดหน้าจอเหมือนกับตัวช็อตคัทแรกนะครับอันนั้นอ่ะคือปิดหน้าจอจริงๆเมนูด้านล่างมีข้อจำกัดของวิดีโอด้วยแสดงว่าจะต้องมีแอปที่เอาไว้ดูพวกคลิปวิดีโอได้หรือเปล่าไม่แน่ใจน่าจะเป็นสื่อนี้มั้งครับถ้าขับก็สามารถเลือกได้ว่าจะให้เล่นวิดีโอได้หรือว่าไม่ได้นะครับแวะด่านชั่งน้ำหนักนะครับน้ำหนักรวม 2,200 กิโลกรัมพอดีเลยนะครับอันนี้รวมน้ำหนักถุงปูนด้วยถุงปูนนี้ก็200กิโลกรัมพอดีถ้าเอาถุงปูนออกก็2ตันพอดีเป๊ะเลยนะครับมาดูแสงสว่างไฟหน้านะครับบริเวณนี้เนี่ยถนนมืดสนิทพอดีไม่มีไฟข้างถนนถือว่าความสว่างโอเคอยู่นะครับแล้วก็ผมบรรทุกของมาด้วยทางด้านหลังนะทำให้หน้าอาจจะเชิดขึ้นเล็กน้อยก็เลยปรับก้มลงมา1ระดับนะครับสามารถปรับได้ทั้งหมด4ระดับนะครับ0 ถึง 3คือผมว่าถ้าไม่ได้บรรทุกของมาหนักแล้วก็ตั้งให้เป็นระดับสูงสุดอ่ะมันจะโอเคเลยนะครับส่องไปได้ไกลดีนะอันนี้มันอาจจะอยู่ระหว่างช่วงเราปรับแก้ลงมานิดนึงบางช่วงผมรู้สึกว่ามันก้มต่ำไปนิดนึงนะครับถ้าสูงขึ้นไปอีกนิดหน่อยแต่ยังไม่แยงตารถคันด้านหน้าก็จะโอเคนะความเข้มของแสงก็ถือว่ามาตรฐานนะครับแต่ว่าอันเนี้ยรถยังไม่ได้ติดฟิล์มนะถ้าเดินทางต่างจังหวัดช่วงกลางคืนบ่อยๆเนี่ยแนะนำเลือกฟิล์มหน้าที่ไม่ได้เข้มมากนะครับแต่กันความร้อนได้ดีมันจะทำให้การขับกลางคืนเนี่ยปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับมองเห็นทัศนวิสัยได้ไกลไม่ลดความสว่างของไฟหน้าลงไปเยอะนะครับแล้วก็เขาสามารถตั้งค่าไฟต่างๆของตัวรถได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการเปิดไฟต้อนรับเมื่อเดินเข้ามาใกล้รถนะครับหรือว่าไฟส่องนำทางหลังดับเครื่องก็สามารถตั้งได้นะครับแล้วก็มีระบบช่วยปรับไฟสูงอัจฉริยะก็คือไฟสูงอัตโนมัตินั่นเองนะครับอันนี้ก็เปิดไว้อยู่นะแล้วก็ระหว่างที่ขับมาเมื่อกี้ยังไม่เห็นไฟสูงเปิดขึ้นมาถ้ายังไม่เปิดขึ้นมาตอนที่ยังมีรถเยอะอยู่แบบนี้ถือว่าโอเคนะครับไม่ได้เปิดใส่มั่วๆนะน่าจะต้องรอตอนที่มันไม่มีรถอยู่ด้านหน้าเลยนะครับเนื่องจากระบบไฟของเขาเนี่ยยังไม่ได้เป็นพวก adaptive นะครับมันเลยต้องรอให้ข้างหน้าไม่มีรถเลยถึงจะเปิดใช้งานขึ้นมาได้นะครับสำหรับตัวเปิดไฟต้อนรับเมื่อเข้าใกล้รถเนี่ยถ้าเราเดินเข้ามาใกล้ๆรถนะครับไฟหน้าก็จะเปิดขึ้นมาให้นะตอนนี้มาถึงที่ขอนแก่นแล้วนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 20% นะกับระยะทางที่วิ่งมา140กิโลเมตรจากจุดชาร์จล่าสุดแล้วก็ระยะทางรวมตอนนี้440กิโลเมตรนะครับตอนที่แบตเตอรี่เหลือ 20% นะครับหน้าจอกลางจะมีข้อความขึ้นมาถามนะว่าแบตเตอรี่เหลือต่ำแล้วจะเปิดใช้งานโหมดประหยัดหรือเปล่านะครับอันนี้ผมก็ยังไม่ใช้โหมดประหยัดนะ 20% สำหรับผมเนี่ยยังถือว่าเหลือเยอะอยู่เลยนะครับแล้วเราก็เข้ามาถึงในตัวเมืองแล้วด้วยนะเดี๋ยวกำลังดูนะครับอาจจะแวะพาไปผ่านสถานีชาร์จแล้วก็เดี๋ยวผมไปหาข้าวกินก่อนนะครับยังไม่ได้กินข้าวเลยตรงนี้มันมีโซนร้านอาหารหรือเปล่าเนี่ย
ยังดูอยู่นะครับว่าจะถึงร้านอาหารก่อนหรือว่าถึงสถานีชาร์จก่อนสรุปว่าแวะตลาดต้นตาลนะครับเดี๋ยวหาข้าวกินก่อนแล้วก็ขับพาไปดูสถานีชาร์จช่วงกลางคืนนะครับมาถึงจุดนี้แบตเตอรี่เหลืออยู่ 20% ใช้ไปทั้งหมด 35% นะครับกับระยะทาง143กิโลเมตรจากสถานีชาร์จมาจุดนี้นะครับจริงๆแล้วตัวเลขบนหน้าจอเนี่ยมันน้อยกว่าระยะทางที่เราวิ่งจริงอีกด้วยซ้ำนะครับที่ได้ให้ดูก่อนหน้านี้นะ143กิโลเมตรนะครับกับแบตเตอรี่ที่ใช้ไป 35% 1% ยังวิ่งได้ระยะทาง4กิโลเมตรอยู่เลยนะครับก็ถือว่าทำได้โอเคอยู่นะช่วงท้ายสักประมาณ 20-30 กิโลเมตรเนี่ยผมใช้ความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักมาเลยนะครับและค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 15.7 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับผมลองดูแล้วนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเทียบกับแบตเตอรี่เนี่ยถ้าวิ่งเป็นระยะไกลถือว่าตัวเลขการใช้พลังงานค่อนข้างตรงอยู่นะครับแต่ถ้าวิ่งระยะสั้นๆแล้วดูตัวเลขบนหน้าจอเนี่ยมันอาจจะดูเยอะกว่าปกติเพราะว่าจุดก่อนหน้านี้เนี่ยที่เราแวะตอนชาร์จนะครับระยะทาง300กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานมันอยู่ประมาณ15กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับถ้าคำนวณแบบขับจนแบตหมดกับแบตเตอรี่ขนาด65กิโลวัตต์อเวอร์เนี่ยมันจะได้ระยะทางประมาณ420กิโลเมตรก็ใกล้เคียงกับที่บอกเลยนะครับแบต 1% วิ่งได้ระยะทาง 4.2 กิโลเมตรแล้วก็อันนี้บอกว่าเวลาที่ใช้ขับไปทั้งหมด6ชั่วโมง5นาทีนะครับและตอนนี้แบตลดเหลือ 19% แล้วนะคราวนี้มาดูในแอปที่ผมกดจับระยะทางมานะครับ453กิโลเมตรนะระยะทาง GPS มากกว่าบนหน้าจออยู่10กิโลเมตรนะครับแล้วก็เวลาทั้งหมด6ชั่วโมง34นาทีอันนี้คือรวมที่แวะพักไปแล้วด้วยนะครับตัวเลขบนหน้าจออันนั้นคือไม่ได้รวมช่วงที่ผมแวะพักแอปอันนี้กดจับเวลามาตลอดเลยนะครับด้านล่างนี้ก็เป็นกราฟความชันนะครับที่ได้เปิดให้ดูไปก่อนหน้านี้ดูตรงความเร็วนะครับในช่วงท้ายนะจะเห็นว่าใช้ความเร็วเกิน100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักมาเลยนะครับมีพุ่งขึ้นไป136ด้วยนะเราก็ใช้เวลาแวะชาร์จระหว่างทางไปแค่12นาทีเท่านั้นเองนะครับยังขับมาถึงที่นี่แบตเหลืออีกตั้ง 19% เลยนะครับนี่เหลือเยอะกว่าที่ผมประมาณไว้ด้วยนะแต่ว่าเดี๋ยวก็ขับไปสถานีชาร์จขับไปที่พักอีกก็น่าจะเหลือใกล้เคียงที่ผมต้องการนะประมาณ 10% นะครับที่ตลาดต้นตาลเนี่ยร้านอาหารเยอะมากเลยนะครับมาครั้งแรกเดินเข้าไปนี่คือเลือกกับเชงไม่ถูกเลยว่าจะเลือกกินร้านไหนดีตอนนี้เราขับผ่านบิ๊กซีมาแล้วนะครับนี่คือวิ่งมาในถนนสายหลักเลยนะครับทางหลวงหมายเลข2นะแล้วก็ข้างหน้าเดี๋ยวจะเลี้ยวซ้ายนะครับอยู่ใกล้ๆกับเซ็นทรัลขอนแก่นเลยนะครับเซ็นทรัลขอนแก่นอยู่ตรงนี้นะอันนี้เนี่ยเลี้ยวซ้ายตรงแยกนี้นะครับคือถ้าเข้าไปชาร์จเนี่ยมันก็วนชาร์จเสร็จเราวนออกมาวิ่งต่อถนนหลักได้เลยนะครับเดี๋ยวพาดูตั้งแต่เลี้ยวไปจนไปถึงหน้าสถานีชาร์จเลยนะครับด้านขวามือเห็นเซ็นทรัลขอนแก่นแล้วนะครับทันไฟเขียวหรือเปล่าเนี่ยแต่เลี้ยวซ้ายน่าจะมีเลนเลี้ยวเฉพาะไหมมีเลนสำหรับเลี้ยวเฉพาะนะครับเลี้ยวมาแล้วก็อีก400เมตรก็ถึงแล้วนะครับสถานีชาร์จน่าจะตรงป้าย LED ไกลๆนั่นนะเขาน่าจะเปิดไฟเทสสถานีชาร์จอยู่ด้วยนะผมว่าคืนนี้ก่อนพิธีเปิดพรุ่งนี้นะครับในรถนี้ก็มีแต่เสียงของสั่นไปมาทีนี้เราต้องอยู่เลนไหนอ่ะผมเลี้ยวถูกเลนไหมเนี่ยตรงนี้เลยนะนี่นะครับกำลังตกแต่งอยู่เลยนะมาดูกลางคืนก่อนนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็เร่งเก็บงานอยู่นะครับเพื่อพิธีเปิดพรุ่งนี้นะตรงนี้เนี่ยเตรียมจอเตรียมบูธต่างๆไว้หมดแล้วนะครับพรุ่งนี้ก็จะเป็นพิธีเปิดนะในส่วนของเครื่องชาร์จติดตั้งเสร็จหมดแล้วนะครับที่เห็นช่างเขารีบอยู่ตอนนี้ก็คือเนี่ยระบบไฟต่างๆนะครับกำลังไฟรวมจุดนี้อยู่ที่720กิโลวัตต์นะครับแล้วก็เป็นเครื่องชาร์จของหัวเว่ยจุดแรกในขอนแก่นเลยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้พามาดูกันต่อนะเมื่อกี้ที่ผมถ่ายให้ดูด้านหน้าเนี่ย
มันจะมีอยู่ทั้งหมด4เครื่อง8หัวชาร์จนะครับแล้วก็ขับเข้าไปด้านหลังก็จะมีอีก2เครื่องอีก4หัวชาร์จรวมทั้งหมดก็มี12หัวชาร์จ720กิโลวัตต์นะครับจากจุดชาร์จเมื่อกี้นะครับพอขับออกมาเนี่ยมันจะเป็นเหมือนสามเหลี่ยมแล้วก็เป็นวงเวียนนะครับผมจะพาขับวนให้ดูนะเราสามารถขับวนแล้วก็กลับไปทางเดิมได้เหมือนกันนะครับยังดีนะครับว่าวันนี้ฝนไม่ตกนะทางทีมตกแต่งนี้ก็เร่งตกแต่งอยู่นะครับพิธีเปิดพรุ่งนี้เช้าแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้พามาดูกันนะครับกับสถานีชาร์จแล้วก็เขาจะมีพิธีเปิดไม่รู้ว่าจะได้ลองเอาคันนี้ชาร์จด้วยหรือเปล่านะแบตยังเหลืออีก 18% นะครับเนี่ยขับวนมาแบบนี้นะครับเป็นเหมือนวงเวียนอันแบบใหญ่ๆเลยนะเป็นสามเหลี่ยมนะครับแล้วก็สถานีชาร์จก็อยู่ทางด้านขวามือเราทางด้านนั้นนะครับแล้วมันก็สามารถเลี้ยวกลับไปได้เลยหรือเปล่าทำไมคันนั้นเปิดไฟเลี้ยวผมก็ขับมาที่นี่เป็นครั้งแรกนะครับเห็นเขาเปิดไฟเลี้ยวนึกว่าจะวนกลับไปได้นี่ก็ขับกลับมาทางเดิมแล้วนะครับเดี๋ยวจะกลับไปที่พักนะเมื่อกี้พาขับเลี้ยวซ้ายมาจากด้านนี้นะครับซ้ายมือถ้าตรงผ่านแยกไปก็คือเซ็นทรัลนะครับเปิดอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับสถานีชาร์จทริปเปิลพีที่ขอนแก่นทางด้านหน้าเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด4เครื่อง8หัวชาร์จนะครับแล้วก็หัวที่สามารถจ่ายได้600แอมป์480กิโลวัตต์จะเป็น4อันนี้นะครับ1 2 3 4เดี๋ยววันที่12สิงหาเนี่ยจะเปิดให้ใช้งานแบบจริงๆแล้วนะครับตอนนี้เหลือตกแต่งในบางส่วนอยู่นะครับแล้วก็เหลือทาสีที่พื้นแล้วก็เดี๋ยวผมพาเดินดูบริเวณรอบๆตรงนี้นะครับคืออีก2เครื่องเนี่ยมันอยู่ทางด้านหลังแล้วก็จะมีห้องน้ำอยู่เมื่อคืนเนี่ยพามาตอนกลางคืนอาจจะมองไม่เห็นบริเวณนี้นะครับเนี่ยเราขับจากแยกเซ็นทรัลนะครับมาทางนี้ผ่านหน้าศูนย์วิจัยข้าวแล้วก็เลี้ยวเข้าสถานีชาร์จตรงนี้ได้เลยแล้วก็พอเราขับออกจากสถานีชาร์จเนี่ยด้านหน้าเนี่ยมันเป็นเหมือนวงเวียนนะครับแต่เป็นสามเหลี่ยมสามารถขับวนรอบตรงนั้นแล้วก็กลับไปทางเดิมทางนู้นได้เลยนะครับเดี๋ยวพาเดินมาดูทางนี้นะครับด้านในเนี่ยจะมีคาเฟ่นะครับแล้วก็เป็นห้องรับรองนะครับระหว่างชาร์จก็มานั่งรอในนี้ได้เลยเปิดตลอด24ชั่วโมงนะครับสำหรับห้องพักด้านในนี้ส่วนคาเฟ่เนี่ยช่วงกลางคืนก็ปิดนะครับแล้วก็ตรงนี้นี่เองนะครับที่เป็นอีก2เครื่องชาร์จนะอยู่ทางด้านหลังนี้นะครับพร้อมกับห้องน้ำที่บริเวณตรงนี้นะครับเนี่ยตอนนี้จุดชาร์จข้างหลังก็ยังเหลืองานตกแต่งนะครับที่ยังไม่เสร็จก็เลยจะเปิดจริงๆเลยก็คือวันที่12สิงหานะครับใช้งานผ่านแอป PEA Vota นะครับถือว่าทำเลดีเลยนะครับจุดนี้เดินทางจากกรุงเทพมาขอนแก่นเลี้ยวมาชาร์จก็สะดวกหรือว่าเดินทางจากโซนอีสานนะครับผ่านขอนแก่นมาเนี่ยก็มาผ่านจุดนี้ได้ไม่ยากเลยนะครับเดินทางต่อไปทางเหนือไปจังหวัดเลยต่างๆก็ผ่านตรงจุดนี้ได้เลยนะครับทดสอบชาร์จกับ LePass L6 นะครับกำลังไฟสูงสุด 128.5 กิโลวัตต์แล้วก็กระแสไฟอยู่ที่ 298.3 แอมป์นะครับเริ่มชาร์จมาจากแบต 22% นะเพราะว่าตอนแรกทดสอบชาร์จแล้วก็กดหยุดชาร์จไปก่อนนะครับสเปคของคันนี้เนี่ยบอกว่า120กิโลวัตต์นะครับชาร์จจริงตอนนี้เพิ่มขึ้นมา 129.3 กิโลวัตต์แล้วนะครับรับกระแสไฟเต็มที่300แอมป์แล้วก็แรงดันอยู่430โวลต์นะครับชาร์จจากประมาณ 22-23% ถึง 42% ใช้เวลา7นาทีนะครับกำลังจะ7นาทีพอดีเดี๋ยวไว้ผมเก็บชาร์จเคอร์ฟให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าชาร์จ 10-80% เนี่ยใช้เวลากี่นาทีตอนนี้ชาร์จแบตเตอรี่เต็ม 100% แล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เราก็เดินทางกลับกรุงเทพนะได้ทดสอบชาร์จนี้กำลังไฟขึ้นไปสูงสุด129กิโลวัตต์เลยนะครับกับรถคันนี้สเปคเคลมมา120เวลาที่ใช้ในการชาร์จก็ใกล้เคียงกับสเปคที่เคลมนะครับเนี่ยพอเราขับออกมาจากสถานีชาร์จนะครับเมื่อคืนพาดูไปรอบนึงนะเดี๋ยวพาดูตอนเช้านะครับก็คือเป็นเหมือนวงเวียนนั่นแหละครับวงเวียนแบบสามเหลี่ยมนะเราขับวนรอบตรงนี้ได้เลย
หรือถ้าจะไปต่อจะไปทางนี้ก็ได้นะครับนี่ครับตอนเช้านี้น่าจะเห็นได้ชัดขึ้นนะว่ามันวนรอบเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้เลยนะครับขวามือเราก็จะเป็นสถานีชาร์จถ้าตอนกลางคืนเนี่ยจะเห็นไฟได้ชัดเลยนะครับกลางวันเนี่ยถ้ามีรถมาชาร์จเต็มอย่างนี้เนี่ยก็เห็นเรียงกันอยู่ด้านหน้าเลยศูนย์วิจัยข้าวขอนแก่นนะครับแล้วก็ซ้ายมาแป๊บเดียวด้านหน้าก็คือแยกเซ็นทรัลแล้วนะครับช่วงเช้าก็ได้พาไปดูสถานีชาร์จมาแล้วนะครับอันนี้เดี๋ยวก่อนขับกลับนะพาดูภายในห้องโดยสารนะครับนี่ให้เชงมานั่งตำแหน่งคนขับแล้วนะครับเดี๋ยวให้ได้ลองขับดูด้วยนะพอเข้ามานั่งภายในห้องโดยสารนะคะก็ให้ฟีลลิ่งที่รู้สึกว่าเฮ้ยมีความเรียบหรูแล้วก็สปอร์ตนะคันที่อยู่กับเราเนี่ยจะเป็นดีไซน์ภายในแบบ2สีนะคะทูโทนก็คือสีดำกับสีเอาไปทางโทนครีมนะคะซึ่งเป็นคู่สีที่ดูแล้วละมุนแล้วก็มีความเรียบหรูนอกเหนือจากสีที่เลือกใช้เป็นทูโทนแล้วเนี่ยนะคะเรื่องของ texture วัสดุต่างๆเนี่ยก็มีการใช้ที่หลากหลายนะคะแล้วก็ดูเข้ากันได้ดีอยู่นะคะนั่งแล้วเนี่ยภายในห้องโดยสารก็รู้สึกว่ามีความกว้างขวางระดับหนึ่งแล้วก็โปร่งโล่งดีนะคะเพราะว่ามีทั้งนอกเหนือจากกระจกซ้ายขวาด้านหน้าแล้วเนี่ยเขาก็มีตัวซันรูฟมาด้วยนะคะอันนี้สามารถเปิดได้แล้วก็ให้ม่านไฟฟ้ามาแล้วด้วยนะคะนี่เดี๋ยวก๊อฟเขาเปิดซันรูฟให้ดูเดี๋ยวนี้นะคะลดราคา 700,000 ปลายๆให้ซันรูฟมาแล้วด้วยนะเปิดปิดระบบไฟฟ้าแล้วก็มีตัวม่านนะเปิดปิดได้จะหยุดระวังทางบอกว่าเอาเท่านี้อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันอีกจุดหนึ่งที่แตกต่างจากคันอื่นแล้วก็ชอบนะคะก็คือดีไซน์ของตัวหน้าจอเป็นแบบแนวตั้งนะพอเป็นแบบแนวตั้งเนี่ยเวลาที่เปิดดูแมปอะมันพอดีเลยนะคะเพราะว่าเวลาที่เชงชอบใช้มือถือดูแทนนะเพราะว่าพอมันเป็นแนวตั้งมันจะมีพื้นที่ให้เห็นว่าเส้นทางที่ต้องไปข้างหน้ามันต้องตรงไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวายังไงพอดีไซน์หน้าจอเป็นแบบแนวตั้งแบบนี้ตอบโจทย์สำหรับเชงนะรู้สึกว่าอันนี้น่าใช้แล้วก็หน้าจอด้านหน้าของเชงนะก็จะเป็น LCD ขนาด 8.8 นิ้วเดี๋ยวตรงนี้หน้าจอใช้งานแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวต้องลองขับดูก่อนนะถึงจะบอกได้อีกจุดที่ชอบนะคะก็คือเรื่องของการปรับแอร์ซึ่งเป็นระบบแมนนวลนะคะจะเห็นว่าช่องแอร์เนี่ยเขาดีไซน์มาเป็นเส้นตรงนะคะจากซ้ายไปขวาเลยนะตำแหน่งตรงนี้ก็ปรับได้ง่ายให้ถ้าใครต้องการให้โดนเนี่ยเป็นคนขับต้องการให้โดนมือหรือบริเวณหน้าอย่างเงี้ยก็สามารถที่จะปรับได้นะคะเป็นไงบ้างก๊อฟเมื่อวานที่ใช้มาตัวแอร์ตอนเป็นคนขับแอร์คันนี้ต้องบอกว่าเย็นดีมากเลยนะครับรถคันนี้ไม่ได้ติดฟิล์มนะแล้วก็เมื่อวานเนี่ยอุณหภูมิแอร์ที่เราปรับกันไว้จะอยู่ประมาณ23-24นะครับพอกลางคืนเนี่ย25เลยนะรู้สึกว่าแอร์เขาเย็นดีมากเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้ยังมีปุ่มให้ใช้งานมาด้วยนะครับบริเวณตรงนี้อันนี้เปลี่ยนโหมดการขับขี่นะครับอันนี้แอร์ออโต้เปิดปิดแอร์นะครับมีปุ่มไฟฉุกเฉินตรงนี้ถือว่าสะดวกนะครับสำหรับคนขับเนี่ยดูเช็ควางมืออย่างนี้ใช่ส่วนตัวชอบนะเพราะว่าเวลาเรามองถนนแล้วเกิดกรณีฉุกเฉินนะแค่แวบมาดูปั๊บแล้วนิ้วเรากดได้เลยเนาะการไว้ด้านบนเนี่ยมองยากกว่าแล้วกดให้ตรงได้ยากกว่าใช่ถัดมานะครับก็เป็นปุ่ม AC ไลฟ้าด้านหน้าไลฟ้าด้านหลังนะครับแล้วก็ตรงนี้ไวเลสชาร์เจอร์ขนาด50วัตต์ตรงนี้มีช่องวางแก้วนะครับแล้วก็ตรงนี้วางมือถือได้อีก1เครื่องแล้วก็ตรงนี้ที่เก็บของตรงกลางเนี่ยเขามีลมเป่าเข้ามาด้วยนะครับตรงนี้เราสามารถปรับได้นะให้ลมเป่าเข้ามาเย็นๆแล้วก็เอาน้ำมาแช่ไว้ใส่น้ำขวดเล็กๆแบบนี้ได้ถึง6ขวดเลยนะครับจริงๆยังวางนอนด้านบนได้อีกด้วยนะครับแล้วก็ยังมีด้านใต้นี้นะครับที่เก็บของนะตรงนี้เนี่ยแล้วก็มี USB-C อีก2ช่องนะครับอยู่บริเวณตรงนี้นะทางด้านนู้นมี power outlet 12 โวลต์ให้มา1ช่องนะครับแล้วก็ด้านหลังของรถเนี่ยก็ยังมี power outlet 12 โวลต์มาให้อีกด้วยนะครับสำหรับคันนี้ที่เก็บของด้านหน้าเนี่ยตอนนี้ผมก็เอาของยัดเข้าไปไว้เก็บของได้เยอะอยู่นะดีไซน์มันเป็นแบบที่เก็บของแบบลึกอะมีความลึกถือว่าโอเคเลยนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่พอได้ใช้งานจริงนะครับตรงนี้เนี่ยสีสวยดีนะครับ
อันเนี้ยมันจะเป็นสีครีมเข้มๆหน่อยนะแล้วก็ตรงเนี้ยดูวัสดุเขาใกล้ๆครับขับมาเนี่ยช่วงแสงมันสะท้อนอย่างนี้ดูสวยดีนะใช่คือมันก็ไม่ได้แยงตานะแล้วก็พอมันมีการใช้พื้นผิวที่แตกต่างกันมันก็ให้ความรู้สึกที่มันไม่ได้เรียบมันไม่ได้โล้นแล้วก็อีกเรื่องที่ชอบเลยนะคะก็คือลำโพงที่ให้มาค่ะสำหรับรุ่นพรีเมียมเนี่ยให้ลำโพง Sony มานะคะทั้งหมด8จุดซึ่งลองฟังดูแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่า Sony จริงๆเขาก็โดดเด่นเรื่องของเสียงเบสอยู่แล้วนะพวกเพลงฝรั่งต่างๆที่ใช้เบสเนี่ยคันนี้ก็ทำได้ดีนะทั้งเบสทั้งซับเรื่องของเสียงสูงเนี่ยก็ขับได้โอเคด้วยใครที่สนใจคันนี้อยู่ก็แนะนำว่าลองเอาเพลงที่ชอบสไตล์ที่ชอบมาลองเปิดฟังดูนะคะใช่ครับลองฟังหลายๆแนวเพลงนะครับตอนแรกที่ผมฟังก็รู้สึกว่าเสียงยังไม่ค่อยโดนเท่าไหร่แต่พอเปลี่ยนเพลงนะครับโอ้โหเบสบางเพลงเนี่ยคนละเรื่องกันเลยนะครับแนะนำให้ลองดูหลายๆแนวเพลงด้วยแล้วก็ลองดูเพลงที่ชอบด้วยนะครับว่าจะถูกใจหรือเปล่านะตัวเบาะนะคะของคนขับเนี่ยถ้าเป็นรุ่นพรีเมียมเนี่ยปรับเป็นไฟฟ้าได้ถึง10ตำแหน่งนะคะมีที่ด้านหลังให้มาด้วยแต่ถ้าเป็นของผู้โดยสารด้านหน้าเนี่ยก็ปรับไฟฟ้าเหมือนกันแต่จะลดตำแหน่งการปรับนะคะลงมาอีกนิดนึงอาจจะไม่ได้ปรับได้10ตำแหน่งใช่ครับจะไม่มีด้านหลังแล้วก็ยกสูงต่ำไม่ได้นะใช่อันนี้ยกไม่ได้แล้วก็ที่เก็บของเมื่อกี้ยังไม่หมดนะสำหรับห้องโดยสารครึ่งหน้าที่เก็บของด้านข้างตรงประตูเดี๋ยวก็เก็บได้เยอะนะคะอย่างตอนนี้เราก็วางแก้วน้ำไซส์ใหญ่ไว้ด้วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นแก้วที่เชงใช้ประจำเลยนะคะเป็นแก้ว Lock and Lock รุ่น Metro King อันนี้เก็บความเย็นได้ดีมากแล้วก็ยังใส่ขวดน้ำได้อีกนะคะที่เก็บของทางด้านข้างนี่ก็ถือว่าจุได้พอสมควรเลยอันนี้อาจจะลกๆอยู่นะครับเพราะว่าเอามากองกันไว้ตอนที่ถ่ายคลิปให้ดูกันนี้นะครับมาดูที่ด้านบนกันบ้างนะคะตรงนี้ก็เป็นกระจกนะคะตัวไฟเนี่ยเขาทำเป็นดีไซน์แบบเป็นกรอบล้อมรอบนะคะกระจกบานใหญ่ดีเลยมีมาให้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับทั้งผู้โดยสารแล้วก็ฝั่งคนขับนะครับส่วนกระจกมองหลังตรงนี้เป็นปรับตัดแสงด้วยมือนะครับแบบนี้นะยังไม่ได้เป็นตัดอัตโนมัตินะครับแล้วก็ตรงนี้มีที่เก็บแว่นให้มาด้วยนะครับอยู่บริเวณตรงนี้ส่วนไฟภายในห้องโดยสารนะครับจะเป็นแบบนี้อยู่ตรงนี้นะครับปุ่มเปิดถ้าเปิดข้างเดียวนะครับมันจะติด2แล้วก็ติดตรงกลางผมปิดฝั่งผู้โดยสารเนี่ยมันก็จะติด2คือกลางเนี่ยจะติดอยู่ตลอดนะครับถ้าเปิดฝั่งใดฝั่งหนึ่งแต่จะมีดวงที่อยู่มุมฝั่งคนที่เปิดติดขึ้นมานะครับตรงนี้มีช่อง USB-A ด้วย USB-A ตรงนี้เอาไว้สำหรับเวลาเราต่อกล้องหน้านะครับไม่ต้องลากสายลงมาด้านล่างนะเสียบไฟจากตรงนี้มาได้เลยก็สะดวกดีนะครับแล้วก็นี่สำหรับเบาะนะปรับตรงนี้นะครับปรับได้นะที่รองศีรษะตรงนี้นะครับผมว่าเบาะที่เป็นแบบปรับที่รองศีรษะได้เนี่ยโอเคเลยนะใช่ปรับความสูงต่ำเนี่ยชอบเลยนะแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยตัวที่รองศีรษะเนี่ยก็ไม่ได้ดันให้หัวไปข้างหน้าแบบที่เราอึดอัดด้วยนะก็ถือว่าตำแหน่งเนี่ยทำมาดีนั่งทางไกลมาเมื่อวานเนี่ยก็รู้สึกว่าสบายอยู่นะคะคือเบาะเนี่ยมีความนุ่มแต่ก็ไม่ได้นุ่มยวบจนนั่งแล้วปวดหลังนะคือนุ่มแน่นกำลังดีเบาะเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับความนุ่มที่ว่าก็คือเวลาเรานั่งลงไปก่อนหรือกดลงไปเนี่ยมันจะมีความนุ่มลงไปนิดนึงแล้วมันก็จะมีความแน่นอยู่ข้างใต้เบาะบางคันมันนุ่มแบบจมไปเลยแต่อันนี้มันจะมีความนุ่มบริเวณเหมือนมีท็อปเปอร์มาก่อนชั้นหนึ่งครับแล้วก็มีความแน่นคือถ้านุ่มไปเลยเรานั่งนานๆมันจะปวดหลังนะครับหลังจมแบบนี้โอเคแล้วก็ที่บอกว่าช่วงล่างของคันนี้ที่ถ่ายมาให้ดูระหว่างที่ขับมานะครับผ่านถนนไม่ดีเนี่ยโอ้โหคนนั่งสบายเลยใช่คือบางจุดรู้เลยว่าถ้าเป็นคันอื่นคือตึงตังมากๆแล้วอันนี้คือกลายเป็นว่ามีความนุ่มกระชับแล้วก็ผ่านไปได้เลยใช่ครับแล้วก็มีเบาะลมเย็นให้มาอันนี้ก็โอเคนะครับแอร์ก็เย็นดีเบาะลมเย็นก็เย็นมากนะส่วนตัวเชงเปิดเบอร์3สักพักหนึ่งหนาวเลยนะต้องเหลือเบอร์1ใช่โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคันนี้แล้วก็เดี๋ยวให้เชงขับดูก่อนแล้วก็ลองไปนั่งด้านหลังดูบ้างนะครับว่าเป็นยังไงสำหรับที่นั่งด้านหลังนะครับตอนนี้ก็พร้อมออกเดินทางแล้วนะคะสำหรับคนตัวเล็กเนี่ยอย่างเชงสูง152เซนเนี่ยก็สามารถที่จะปรับตำแหน่งของเบาะกระจกมองข้างกระจกมองหลังนะคะแล้วก็พวงมาลัยเนี่ยให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมได้นะคะไม่มีปัญหาเลยตอนนี้เบาะก็ปรับขึ้นสูงสุดนะคะแล้วก็ระยะการเหยียบเบรกเนี่ยอันนี้ทำได้ง่ายเนาะตัวพวงมาลัยนะสามารถปรับได้4ทิศทางขึ้นลงแล้วก็เข้าออกนะคะ
นอกเหนือจากนี้เนี่ยตำแหน่งของกระจกมองข้างกระจกมองหลังเนี่ยก็ปรับในองศาที่พอดีได้นะคะ เดี๋ยวตรงนี้ผมให้ดูครับให้เชงลองปรับเบาะขยับนิดนึงดูคันนี้เขามีเมมโมรี่เบาะด้วยนะครับขยับไปมันจะมีขึ้นมาถามนะครับเวลาที่เราปรับเบาะเนี่ยว่าปรับตำแหน่งที่นั่งคนขับแล้วจะบันทึกหรือว่าจะกดดึงค่าที่บันทึกมาหรือเปล่านะครับแล้วก็เราสามารถลูดลงมาแบบนี้มันจะมีตำแหน่งที่นั่งคนขับนะครับเอาไว้กดแล้วมันก็จะดึงตำแหน่งที่นั่งกลับมาได้นะครับมีเมมโมรี่ให้1ตำแหน่งสำหรับที่นั่งคนขับนะครับแล้วก็สำหรับเรื่องของเกียร์นะคะก็จะเป็นก้านเกียร์ทางด้านขวามือนะคะอยู่หลังพวงมาลัยโอเคค่ะตอนนี้เราออกเดินทางกันเลยนะคะนี้เชงก็ขับมาได้ชั่วโมงกว่าแล้วนะครับทั้งขับในเมืองนะวันนี้เนี่ยให้เชงพาขับไปทัวร์จุดที่จะเป็น EV Hub นะครับในขอนแก่นเนี่ยจะเปิดเพิ่มอีกหลายที่เลยนะครับที่ไปวนมาก่อนหน้านี้ประมาณ3จุดเลยนะครับอยู่แถวเซ็นทรัลแคมปัสก็1ที่แล้วอยู่ตรงข้ามเลยนะครับแล้วก็อยู่ในคล้ายศูนย์การประชุมเรียกถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจ ศูนย์จัดแสดงสินค้าประมาณนี้นะครับก็เป็นอีก1หับแล้วก็เตียหยูก็มีนะครับแล้วก็อู้ฟู่ก็มีคือหับมากันเยอะเลยนะครับสำหรับขอนแก่นเชงก็เลยได้ขับทั้งในเมืองนะครับแล้วก็นี่ขับออกจากขอนแก่นมาสักพักแล้วนะครับเป็นไงบ้างเนี่ยโดยรวมได้ขับคันนี้ก็ทัศนวิสัยดีนะรู้สึกว่าพอมาเป็นคนขับเนี่ยก็มุมมองเนี่ยมันเหมือนรถมันยกสูงนะคะก็ทำให้มองเห็นได้ไกลนะอย่างเนี่ยลองขับอยู่ด้านหลังรถเก่งนะแล้วก็มองเลยไปคันข้างหน้าถัดไปได้อีก2คันนะมันก็ช่วยให้เราขับขี่ปลอดภัยมากขึ้นนะแล้วก็รู้สึกว่าไม่อึดอัดนะเวลาขับปกติขับรถซีดานเนี่ยเพราะว่าขับเป็น SUV มันก็รู้สึกว่าทัศนวิสัยดีขึ้นแล้วคันนี้ก็ยกสูงกว่า SUV ไซส์เดียวกันใช่เมื่อวานอื่นๆนะเมื่อวานที่ผมขับมาผมก็บอกกับเชงว่ามันรู้สึกว่าคันนี้มันนั่งแล้วสูงดีปรับเบาะยกสุดปกติคันอื่นๆเราก็ปรับยกสุดเหมือนกันนะใช่แล้วก็เรื่องของน้ำหนักพวงมาลัยเนี่ยก็กำลังดีนะคะคือช่วงที่ความเร็วเนี่ยต่ำเนี่ยรู้สึกว่าพวงมาลัยมันเบาแต่พอความเร็วเนี่ยสักแบบ40 ถึง 90เนี่ยตอนนี้ไม่ได้วิ่งถึง100เลยนะคะเพราะว่ารถเยอะก็รู้สึกว่าน้ำหนักพวงมาลัยเนี่ยจูนมากำลังดีสำหรับเชงเลยนะคะแล้วก็เรื่องของช่วงล่างเนี่ยทำมาดีนะรู้สึกว่ามันมีความนุ่มแน่นกำลังดีมันรู้สึกขับแล้วมันสบายเหมาะกับรถครอบครัวดีเทียบกับที่เป็นผู้โดยสารเมื่อวานแล้วก็มาขับเองนี่ต่างกันเยอะไหมก็นิดหน่อยนะตรงที่ว่าคือเรื่องของเบรกช่วงที่ความเร็วต่ำค่ะเช่นแบบประมาณภายใน0 ถึง 20เนาะเวลาที่เนี่ยเราถอยเท้าออกจากเบรกเนี่ยแล้วเราเหยียบเนี่ยมันจะมีอาการหน่วงแล้วก็เบรกมันจะไม่ได้สมูทแบบค่อยๆชะลอนะมันไม่ถึงขั้นหน้าขมำแต่ว่ามันจะไม่ได้สมูทแต่จะเป็นเฉพาะช่วงความเร็วต่ำนะคะพอความเร็วสูงเนี่ยเวลาเหยียบเบรกเนี่ยไม่มีอาการหน้าขมำเลยนะก็ค่อนข้างสมูทดีแล้วก็ที่ลองขับไปเนี่ยยังไม่ได้ลองเข้าโค้งนะคะเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นทางขับตรงๆซะเยอะเลยนะคะแล้วก็รถเยอะมากนะวันนี้เส้นทางนี้ขนาดขับมาเมื่อวานตอนกลางคืนนะครับรถยังเยอะเลยนะพอมาเป็นคนขับนะคะก็รู้สึกว่ารถมันก็ค่อนข้างใหญ่อยู่นะคะไม่ถึงกับแบบรู้สึกเทอะทะนะแต่ก็พยายามที่จะจัดให้รถเนี่ยมันอยู่กลางเลนอีกจุดที่ชอบนะคะก็คือเรื่องของดีไซน์ตัวแป้นคันเร่งนะคะเขาก็จะทำเป็นดีไซน์เป็นแผ่นยาวๆจากพื้นเนี่ยขึ้นไปนะคะซึ่งสไตล์เนี่ยเชงจะชอบนะเพราะว่าสามารถวางฝ่าเท้าเนี่ยได้เต็มฝ่าเท้าเลยนะคะมันจะไม่ต้องเกร็งเท้าเพราะฉะนั้นขับทางไกลเนี่ยมันจะรู้สึกสบายไม่ค่อยปวดเมื่อยบริเวณเท้ากับข้อเท้าก็คือคนที่เท้าเล็กนะครับรถบางคันเนี่ยแป้นมันอาจจะสูงถ้ามันไม่ได้เป็นแบบวางจากพื้นขึ้นมานะเวลาจะกดคันเร่งมันต้องเหมือนเอาพยายามเอาปลายเท้าไปกดใช่ไอ้พวกแบบแป้นเป็นแบบเนี้ยแต่พอแป้นมันเป็นแบบเนี้ยเนี่ยโอเคกว่าอันนี้คือมันมาจากด้านล่างนะครับที่เขาทำเป็นแบบนี้มันก็สะดวกสำหรับคนที่เท้าเล็กนะเวลากดคันเร่งนะครับเรื่องของตำแหน่งความเร็วเนี่ยอันนี้เขาก็ทำไซส์ความเร็วมาใหญ่พอสมควรนะคะก็กำลังโอเคนะเวลาขับแล้วก็เราก็ละสายตาลงมาดูนิดนึงก็เห็นชัดดีค่ะวันนี้เนี่ยเนื่องจากส่วนใหญ่เราขับในเมืองเป็นหลักแล้วก็ไอ้ค่า CO2 ของคันนี้นะครับที่มันลงมา 1,900 เนี่ยเพราะเมื่อกี้เปิดกระจกรับอากาศภายนอกเข้ามานะ
คือกดเป็นรับอากาศจากภายนอกเข้ามาเหมือนว่าคันนี้เนี่ยเขาเอาเข้ามาน้อยมากนะครับเมื่อวานระหว่างที่ขับทางไกลมาก็ไม่ได้กดเปลี่ยนเป็นอันนี้เลยนะเพราะว่ามีจอดหลายช่วงแล้วก็รู้สึกว่ารถมันเยอะก็เลยไม่กดรับอากาศภายนอกเข้ามาแต่วันนี้เนี่ยรู้สึกว่าค่า CO2 ภายในรถมันสูงมันจะทำให้คนขับเนี่ยง่วงนอนได้ไวขึ้นนะครับก็เลยลองกดรับอากาศจากภายนอกเข้ามาปรากฏว่าคันนี้แทบจะไม่เอาอากาศภายนอกเข้ามาเลยนะครับกว่าตัวเลขจะลงเนี่ยอาจจะต้องขับความเร็วสูงหน่อยนะบางคันเวลาเรากดรับอากาศภายนอกเข้ามานะครับมันจะรับเข้ามาเต็มเราจะได้กลิ่นข้างนอกอันนั้นคือแสดงว่าคันนั้นอ่ะเปิดรับเข้ามาแบบเต็มที่นะครับแต่คันนี้แบบกว่าตัวเลข CO2 จะลดลงทีละนิดนี่คือถือว่าช้ามากเลยนะครับใช่ค่ะก็เลยใช้วิธีเปิดหน้าต่างเอาเลยนะ CO2 นี่มันคือสิ่งที่เราหายใจออกมานะครับตัวคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยถ้ามันสะสมเยอะๆก็จะทำให้ง่วงนอนคนละอย่างกันกับคาร์บอนมอนอกไซด์นะครับอันนั้นคือไอเสียที่มันอันตรายยิ่งกว่านะครับที่บอกว่านอนอยู่ในรถแล้วอาจจะมีไอเสียเนี่ยมันย้อนกลับเข้ามาในรถได้แล้วก็ทำให้อาจจะเสียชีวิตได้ถ้านอนในรถก็จะเป็นคนละอย่างกันนะครับคาร์บอนมอนอกไซด์เนี่ยเป็น CO ส่วนคาร์บอนไดออกไซด์คือ CO2 ย้ายมานั่งข้างหลังดูบ้างนะคะว่าเดี๋ยวนั่งทางไกลเนี่ยเป็นยังไงบ้างเบื้องต้นพอเข้ามานั่งเนี่ยก็รู้สึกว่าโปร่งโล่งดีนะคะเพราะว่ามีตัว glass roof ตัวนี้ด้วยนะตัว sun roof แล้วก็พอสีภายในเนี่ยมีสีอ่อนด้วยมันก็ทำให้รู้สึกมันกว้างขวางโปร่งโล่งดีนะคะที่ด้านหลังของเบาะนะทั้งผู้โดยสารแถวหน้าแล้วก็คนขับนะคะเขาก็จะมีช่องสำหรับใส่เอกสารได้นะคะอันนี้เป็นทำเป็นช่องยาวๆมาเลยแล้วก็สำหรับห้องโดยสารครึ่งหลังเนี่ยแอร์เนี่ยจะต้องใช้จากตรงนี้นะคะตรงคอนโซลกลางซึ่งตรงนี้ก็จะแบ่งเป็น2ช่องนะคะให้ปรับแยกกันได้ระหว่างที่นั่งซ้ายขวาแล้วก็เป็นการปรับแบบแมนนวลใต้ตัวช่องแอร์นะคะตรงนี้จะมีช่อง USB-A ให้1ช่องแล้วก็ USB-C ให้อีก1ช่องนะคะตรงนี้มีที่วางแก้วน้ำนะคะก็สามารถที่จะวางแก้วแบบนี้ได้พอดีเลยนะคะแล้วก็ทางซ้ายมือนะคะตรงนี้ก็มีลำโพงของ Sony ตรงนี้ก็เป็นคันโยกสำหรับเปิดประตูนะคะแล้วก็ที่เปิดปิดตัวกระจกนะคะตรงนี้ก็วางขวดวางแก้วน้ำได้อีกนะคะนี่แก้วใหญ่แบบนี้ก็วางได้นะคะแล้วก็ยังมีที่เหลือด้วยโอเคค่ะตำแหน่งของการวางมือนะตรงนี้ที่วางเนี่ยก็โอเคอยู่นะคะแล้วก็ดีไซน์ของเบาะคันนี้นะคะสำหรับคนตัวเล็กเนี่ยพอเข้ามานั่งแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่ากำลังโอเคเลยนะเรื่องของสโลปที่นั่งเนี่ยบริเวณก้นเนี่ยมันก็ไม่ได้หย่อนจนเกินไปนะคะทำให้รู้สึกว่าตัวมันไม่ได้ยุบลงไปแล้วนั่งนานๆปวดหลังนะอันนี้ไม่รู้สึกนะเบาะคันนี้เนี่ยปรับองศาของการเอนไม่ได้นะคะสำหรับเบาะหลังแต่ว่าโดยรวมแล้วเนี่ยพอเข้ามานั่งก็รู้สึกว่ากำลังโอเคแล้วก็ตัว headrest หรือที่วางศีรษะเนี่ยสามารถปรับขึ้นลงได้อันนี้เนี่ยก็รู้สึกว่านั่งแล้วไม่ได้ดันศีรษะนะคะส่วน headroom เนี่ยก็ยังเหลือที่อยู่พอสมควรเดี๋ยวลองนั่งยาวๆดูนะคะว่าเป็นยังไงเดี๋ยวคราวนี้ผมกลับมาขับแล้วนะครับแล้วก็ระหว่างที่จอดถ้าเราต้องการล็อกรถแล้วก็เปิดแอร์ไว้หรือว่าจะนอนแคมปิ้งนะครับให้ใช้โหมดนี้นะสไลด์ด้านบนลงมานะครับมันจะมีเขียนโหมดเปิดระบบไฟฟ้าโหมดเปิดระบบไฟฟ้าไว้นะครับ power keep mode เดี๋ยวผมกดออกก่อนเมื่อกี้ผมเปิดไว้นะครับกดตรงนี้เราต้องเหยียบเบรกให้ออนก่อนนะครับสำหรับรถคันนี้โอเคออนแล้วก็เลือกได้นะครับว่าให้โหมดนี้เนี่ยมันทำงานกี่ชั่วโมงแต่มันจะออกจากโหมดนี้เมื่อแบตต่ำกว่า 20% นะครับกดให้ดูใหม่ตั้งแต่1ชั่วโมงยันถาวรเลยนะครับผมก็เปิดโหมดนี้ไว้นะครับแล้วก็กดล็อกรถแอร์ในรถเนี่ยยังคงเปิดใช้งานอยู่ตามปกตินะครับเดี๋ยวลองระบบช่วยออกจากช่องจอดนะครับตอนนี้เราจอดเอาหน้าเข้าไว้นะแล้วก็จะลองให้รถถอยออกให้นะครับเปิดใช้งานระบบนะครับเลือกเป็นถอยออกไปทางซ้ายกดเริ่มการจอดรถนะครับปึ๊บมีรถมาไหมไม่มีนะครับแต่เมื่อกี้คนเดินผ่านไปทางด้านหน้าเขาจะเลื่อนไปข้างหน้าทำไมแล้วทำไมถอยไปทางขวาล่ะเขาไม่รู้ว่าเราจะออกทางเมื่อกี้เลือกไว้ไปทางซ้ายนะหรือว่าเลือกผิดทางงงทำไมออกทางเนี้ยเอาเข้าไปใหม่ไหมเดี๋ยวให้
อ๋อคงออกมาอย่างนี้เหรอหันหน้าไปทางนู้นแทน มีรถมาพอดีถ้าเรากดสวนไปดูได้ไหมไม่ได้นะครับ เข้าไปก่อนไหม ไม่เราก็จะขับไปก่อนลองดูว่าถ้าสมมติเวลาต้องการยกเลิกแล้วมันใส่เกียร์ดีทันทีได้หรือเปล่าไงเมื่อกี้เนี่ย มันทำให้คนอื่น โอเคงั้นไว้ลองรอบหน้าแล้วกันครับเมื่อกี้ผมเลือกให้มันออกไปทางซ้ายนะหรือเข้าใจผิดหรือเปล่าไม่แน่ใจเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวที่ความเร็วต่ำนะครับมันจะโชว์มุมเป็นแบบนี้บางทีมันก็รู้สึกแปลกๆนะครับเป็นมุมที่เหมือนเห็นรถตัวเองจากข้างนอกอ่ะจริงๆเอาแค่เห็นมุมแบบ blind spot จากด้านข้างก็พอนะไม่ต้องเห็นเป็นแบบ 3D นะครับตอนนี้มาถึงที่เมืองพลนะครับร้านมัมเยอะเลยแบตเตอรี่เหลือ 80% นะครับแล้วก็ขับมาทั้งหมด76กิโลเมตรที่ไปจอดให้ดูภายในรถนะครับอันนั้นก็จอดอยู่สักพักหนึ่งเลยนะแล้วก็ขับไปตามจุดต่างๆนะครับเท่ากับว่าแบต 1% เนี่ยขับได้ระยะทางประมาณ 3.8 กิโลเมตรนะครับเฉลี่ยไปนะรวมทั้งจอดแล้วก็เปิดแอร์อยู่บนรถน่าจะ1ชั่วโมงได้อยู่นะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานตอนนี้อยู่ที่ 15.6 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับช่วงที่ขับออกจากเมืองพลนะครับมันจะมีถนนช่วงหนึ่งที่ทางไม่ค่อยดีเลยนะครับแล้วก็ถนนเป็นคลื่นๆน่าจะหนักกว่าขาที่ขับไปเมื่อวานแล้วผมมีใช้ความเร็วสูงเร่งแซงนะครับเกิน120กิโลเมตรต่อชั่วโมงพอเป็นถนนคลื่นแล้วเราใช้ความเร็วสูงแบบเกิน120นะครับจะรู้สึกว่าด้านท้ายเนี่ยมันจะมีอาการเด้งมากขึ้นหน่อยนะครับแต่เมื่อวานที่ใช้ความเร็วอยู่ในช่วงไม่เกิน120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักก็ตอนที่ได้ลองบนมอเตอร์เวย์ M6 ให้ดูนะครับที่ผ่านพวกคอสะพานก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเด้งมากเท่ากับวันนี้ที่ขับความเร็วสูงแล้วก็ไปเจอถนนที่มันเป็นคลื่นๆนะครับตอนนี้เชงก็นั่งที่เบาะหลังมาได้ประมาณ100กว่ากิโลเมตรแล้วนะครับชั่วโมงครึ่งนะมาถามความรู้สึกหลังจากนั่งข้างหลังดูบ้างนะว่าเป็นไงเบาะหลังนั่งแล้วส่วนตัวรู้สึกว่าโอเคนะคะก็นั่งมาชั่วโมงครึ่งเนี่ยไม่ได้ปวดหลังช่วงล่างหรืออะไรนะคะแล้วก็เรื่องของฝ่าเท้าเนี่ยก็สามารถที่จะวางหน้าสนิทกับพื้นรถได้ความสูงของเบาะจากพื้นเนี่ยกำลังดีจะมีนิดนึงตรงพอดีนั่งหลับนะแล้วช่วงนี้คอมันอ่อนพับง่ายมันก็เลยปวดคอนิดหน่อย อาจจะเพราะว่ามันปรับระดับให้เอนไปกว่านี้ไม่ได้ด้วยไงพอตั้งอยู่แล้วคอมันก็ยิ่งพอมันตั้งใช่ไหมมันก็หันไปมาได้ง่ายหน่อยองศาที่เอนไปเพิ่มกว่านี้ค่ะก็เป็นไปได้อาจจะต้องใช้พวกหมอนที่แบบหมอนคออะไรเงี้ยก็จะช่วยใช่เพราะว่าองศาที่เอนตอนเนี้ยก็รู้สึกว่าเป็นองศาที่นั่งสบายๆไม่ได้ตั้งเกินไปอย่างไรก็ตามเนี่ยสรีระแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะใครชอบคันนี้แล้วก็ปกติเนี่ยมักจะมีผู้โดยสารด้านหลังด้วยก็อยากชวนให้มาลองนั่งดูด้วยกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวถ่ายให้ดูอุณหภูมิภายในที่เก็บของตรงกลางนะครับหลังจากขับรถมาตั้งหลายชั่วโมงนะที่มันสามารถเปิดลมเย็นเข้าไปข้างในได้นะครับโอ้โหอุณหภูมิแอร์อยู่ประมาณ11องศานะครับแล้วก็ขวดน้ำเนี่ยอุณหภูมิอยู่ประมาณ14-15องศานะผมลองหยิบขึ้นมาดูหน่อยก็เย็นกำลังดีเลยนะครับเนี่ยไม่ได้เย็นมากนะอันนี้ก็คือแช่น้ำไว้ตั้งแต่ช่วงบ่ายโมงแล้วนะครับตอนนี้เกือบ6โมงเย็นนะครับเนี่ยเราใส่น้ำไว้นะขับเดินทางไกลนะครับหรือว่าจะใส่พวกอาหารขนมต่างๆเนี่ยก็สามารถเก็บไว้ตรงนี้ได้เลยเกือบจะเหมือนตู้เย็นแล้วนะครับบริเวณช่องตรงกลางนี้แวะเข้าห้องน้ำเรียบร้อยนะครับก่อนที่จะขับยาวแล้วก็ไปขึ้นมอเตอร์เวย์ M6 คราวนี้เดี๋ยวลองระบบช่วยออกจากช่องจอดอีกครั้งหนึ่งดูนะครับเข้ามากด P ตรงนี้นำรถออกจากช่องจอดเนี่ยเลือกได้หลายรูปแบบเลยนะครับถ้าเขาสแกนเห็นมีขึ้นไปข้างหน้าซ้ายขึ้นไปได้ด้วยเหรอไม่น่าจะไปได้อ๋อให้สังเกตแบบนี้ครับเฮ้ยผมกดผิดออกก่อนสัญลักษณ์มันเป็นแบบนี้ครับถอยเอาหลังไปทางขวาแล้วก็เอาหน้าไปทางนู้นไอเราก็นึกว่าถอยออกไปอย่างนี้โอเคเข้าใจละจุดก่อนหน้านี้ที่มัน
หันหน้าไปทางนี้นะครับเราต้องเลือกเป็นตัวนี้นะคือนึกว่าเหมือนกับตรงนั้นนะโอเคผมสังเกตไม่ดีเองต้องเลือกให้หน้าหันไปทางลูกศรนะครับเพราะมันเป็นการถอยนะคราวนี้มาลองถอยแบบถูกทิศทางดูนะครับโอเคนี่สัญลักษณ์โชว์ถูกทิศทางแล้วนะครับเอาท้ายไปทางซ้ายก่อนนะแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ขับไกลๆผมว่าโดยรวมระบบช่วยจอดเนี่ยสมูทอยู่นะครับจะรู้สึกเหมือนช้าในบางจังหวะแต่มันเหมือนไปทีเดียวอ่ะไม่ได้แก้อาการเยอะนะเรียบร้อยนะครับพ้นมอเตอร์ไซค์ด้วยนะปึ๊บเสร็จเรียบร้อยตั้งตรงเราก็จะนับถอยหลังถ้านับถอยหลังนี่คือเรียบร้อยแล้วนะครับเข้าเกียร์ P แล้วเราก็เข้าเกียร์ D แล้วก็ขับต่อได้เลยนะครับโอเคนะเท่าที่ได้ใช้ตัวระบบช่วยจอดของเขานะครับเอาหน้าเข้าเอาท้ายเข้าหรือช่วยออกจากช่องจอดทั้งที่เราเอาหน้าเข้าซองอยู่ก็ทำได้สมูทดีนะครับเนี่ยปั๊มบางจากตรงนี้นะหลังจากออกไปแล้วนะครับอีกนิดนึงมันก็จะเข้าถนนหมายเลข290แล้วนะครับก็จะเป็นเส้นทางที่ขับมาวันเมื่อวานนี้นะครับที่ขับยาวๆประมาณ36กิโลเมตรจาก M6 ลัดมาเข้าถนนหมายเลข2นี้นะครับเพราะว่าถ้าเราตรงไปทางโคราชด้านหน้าแล้วไปเข้า M6 รถจะติดกว่านะครับตัวแผนที่ก็เลยแนะนำเป็นเส้นทางเดิมนี้มานะครับก็เป็นปั๊มสุดท้ายนะก่อนจะเข้าถนนหมายเลข290และจุดเมื่อกี้เนี่ยมีสถานีชาร์จของ Spark EV ด้วยนะครับตอนนี้แบตเหลือ 50% พอที่จะวิ่งไปถึงแถวปากช่องอยู่นะครับเดี๋ยวค่อยไปแวะชาร์จทางโซนนั้นตอนนี้กำลังจะ6โมงเย็นนะครับอีก5นาทีแล้วก็อุณหภูมิภายนอก29องศานะครับผมจะให้ดูที่ตรงนี้นะตอนนี้เปิดแอร์ไว้เบอร์ 1แล้วก็อุณหภูมิตั้งไว้25องศานะครับเมื่อกี้เชงเขาบอกว่าหนาวเลยนะแอร์คันนี้นี่เย็นดีจริงๆนะครับแล้วก็เวลาที่เราจอดรถล็อกรถกลับมาขับใหม่เนี่ยเราก็จะต้องเปิดตัวเบาะลมเย็นใหม่นะครับคือถึงแม้อากาศโดยรอบเย็นๆเนี่ยแต่ผมก็ชอบที่จะให้ตัวเบาะเนี่ยมันเย็นไปด้วยนะเป็นคนร้อนง่ายนะครับแล้วก็นอกจากเรื่องแอร์นะครับตัวเบาะลมเย็นเนี่ยที่ผมได้บอกไปก่อนหน้านี้แล้วนะก็คือโหมดการขับขี่มันจะกลับไปเริ่มที่โหมดประหยัดนะครับแล้วก็รีเจนจะไป default อยู่ที่เบอร์ 2เราจะต้องตั้งใหม่ตลอดนะครับซึ่งตัวรีเจนเนี่ยเวลาเรากดเปลี่ยนค่าการรีเจนนะครับมันก็จะค้างอยู่นี้พอเราเลือกให้เป็นเบอร์ต่ำสุดเสร็จเราก็ต้องแตะให้มันออกจากหน้าจอการปรับตั้งค่าการรีเจนด้วยทุกครั้งเลยนะครับวัดความดังเสียงภายในห้องโดยสารบนพื้นถนนคอนกรีตที่ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับความดังเสียงเนี่ยจะอยู่ประมาณ58ถึง62เดซิเบลนะครับก็อยู่ในระดับกลางๆนะครับถ้าต่ำกว่า60เดซิเบลเป็นส่วนใหญ่ได้เนี่ยอันนั้นแสดงว่าเก็บเสียงภายในห้องโดยสารได้ดีนะครับและบนพื้นถนนคอนกรีตเนี่ยเวลาที่เราขับผ่านรอยต่อเสียงมันจะดังเข้ามามากกว่าพื้นถนนลาดยางอีกนิดนึงด้วยนะครับเสียงที่ได้ยินเข้ามาเนี่ยผมว่าด้านใต้ท้องรถจะมากกว่าจากด้านข้างนะครับแต่สำหรับด้านข้างนะถ้าเราขับที่ความเร็วประมาณ100กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะครับจะเริ่มได้ยินเสียงลมพัดผ่านทางกระจกมองข้างเข้ามาแล้วนะครับในส่วนของเสียงที่เข้ามาจากพื้นด้านใต้ห้องโดยสารเนี่ยผมว่าส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าซุ้มล้อด้านหน้าเนี่ยวัสดุบริเวณซุ้มล้อมันจะดูเป็นพลาสติกเลยนะครับแต่ว่าถ้าซุ้มล้อด้านหลังเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีบุกันเสียงมาให้ด้วยนะครับสำหรับตัวซุ้มล้อทางด้านหลังนะก็อาจจะมีเสียงเข้ามาบริเวณซุ้มล้อทางด้านหน้ามากกว่าด้านหลังนิดหนึ่งนะครับอาจจะเป็นเสียงที่มันสะท้อนอยู่นะเพราะว่ามันไม่ได้เป็นวัสดุช่วยซับเสียงนะครับสำหรับซุ้มล้อข้างหน้าตอนนี้ก็วิวสวยเลยนะครับ6โมงเย็น
เส้นทางหมายเลข 290 ที่จะขับไปเข้ามอเตอร์เวย์ M6 นะครับมาถึงทางขึ้นมอเตอร์เวย์ M6 แล้วนะครับระยะทาง37กิโลเมตรใช้แบตเตอรี่ไป 12% ก็ 1% เนี่ยวิ่งได้ระยะทางประมาณ3กิโลเมตรนะครับใช้ความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักมาเลยเหมือนที่ผมบอกไปนะถ้าความเร็ว120เนี่ยมันจะวิ่งได้ประมาณ3 ถึง 3.3 กิโลเมตรและค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานก่อนที่ผมจะชะลอความเร็วเมื่อกี้นะครับมันจะอยู่ประมาณ 20.6 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับที่ความเร็ว120กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบบเป็นหลักมาเลยนะครับทางมันโล่งๆนะก็ดูใกล้เคียงกับที่ผมประเมินไว้เลยนะก่อนหน้านี้ถ้าแบบขับระยะทางไม่ได้ไกลมากแบบน้อยกว่า10กิโลเนี่ยตัวเลขการใช้พลังงานมันยังจะดูแปลกๆอยู่นะครับแต่ถ้าขับระยะทางไกลๆเนี่ยตัวเลขการใช้พลังงานก็จะตรงแล้วนะครับมาดูที่โหมดการขับขี่นะครับตั้งแต่ขับจากกรุงเทพไปขอนแก่นแล้วก็ขอนแก่นกลับกรุงเทพเนี่ยส่วนใหญ่ใช้เป็นโหมดมาตรฐานนะครับเขาให้มาทั้งหมด3โหมดนะประหยัดมาตรฐานแล้วก็สปอร์ตนะครับเดี๋ยวจะลองในโหมดประหยัดให้ดูมาตรฐานแล้วก็สปอร์ตด้วยนะครับลองเปลี่ยนเป็นโหมดประหยัดตอนนี้อยู่ในโหมดประหยัดแล้วนะครับลองเร่งความเร็วจากความเร็ว100นะโอ้โหแม้จะเป็นโหมดประหยัดนะครับแต่ถ้าเรากดคันเร่งลงไปสุดเนี่ยมันก็รู้สึกว่ารถพุ่งออกไปนะครับเดี๋ยวลองเร่งแซงนะจากความเร็วประมาณ100ในโหมดประหยัดนะครับโอ้โหมันก็ถือว่าไวอยู่นะครับเนี่ยแป๊บเดียวขึ้นมา120กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วนะครับสำหรับโหมดการขับขี่นะครับมันจะมีปุ่มโหมดให้มาตรงนี้ด้วยนะถ้าลองกดเปลี่ยนให้ดูนะครับมันจะไล่ไปเรื่อยๆประหยัดมาตรฐานสปอร์ตนะครับคราวนี้มาลองในโหมดมาตรฐานบ้างนะครับโหมดมาตรฐานนะครับแล้วก็จะลองเร่งแซงดูนะก็รู้สึกว่ามันใกล้เคียงกับโหมดประหยัดเลยนะครับเขาอาจจะเซตโหมดประหยัดไว้ให้มันตอบสนองไวด้วยก็ได้แหละเมื่อกี้ในโหมดประหยัดเนี่ยพอกดลงไปสุดผมก็ยังรู้สึกว่ามันค่อนข้างเร็วอยู่นะครับในส่วนของอัตราเร่งนะแล้วก็เดี๋ยวผมกดออกไปหน้าโฮมก่อนคือถ้าเราอยู่ในหน้าเมนูเมื่อกี้นะครับมันจะไม่มีตัวกราฟิกโชว์ขึ้นมาถ้าเราอยู่ในหน้าอื่นนะครับเวลากดเปลี่ยนโหมดนี่ครับกราฟิกสวยงามเลยนะเป็นแบบนี้นะครับเวลาที่กดเปลี่ยนโหมดนะแล้วก็เวลาที่มันโชว์ขึ้นมาแบบนี้เราก็สามารถสไลด์เปลี่ยนโหมดตรงนี้ได้เลยนะครับคราวนี้โอ้โหแค่กดเปลี่ยนมาสปอร์ตนะครับรู้สึกว่าตอบสนองไวขึ้นชัดเจนเลยลองเร่งแซงจากความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับมันก็ไม่ได้ถึงกับดึงแบบหลังติดเบาะมากนะครับตอนที่เร่งจากความเร็ว100นะแต่พอขึ้นมา120 130แล้วเนี่ยรู้สึกว่าแตะคันเร่งลงไปเบาๆเนี่ยมันพุ่งออกไปได้เลยนะครับโอ้โหกดเบรกชะลอความเร็วลงมาก่อนคราวนี้เดี๋ยวมาดูเรื่องการรีเจนนะครับผมเปลี่ยนมาเป็นโหมดมาตรฐานก่อนคือเวลาที่เราเปลี่ยนโหมดการขับขี่เนี่ยการรีเจนจะไม่เปลี่ยนตามเลยนะครับไม่ได้ฟิกจับคู่กันไว้นะแต่เวลาที่เราจอดรถล็อกรถกลับมาขับใหม่เนี่ยจะกลับไปโหมดประหยัดแล้วก็รีเจนระดับ2นะครับตอนนี้รีเจนระดับ1นะรีเจนระดับ1เนี่ยผมใช้ตลอดการเดินทางเลยนะครับเดินทางไกลรีเจนแบบเบาสุดมันจะประหยัดที่สุดนะครับถ้าเป็นทางราบนะถ้าไม่ใช่ทางลงเขานะครับเพราะว่าเราสามารถยกเท้าออกจากคันเร่งแล้วมันลดไหลไปได้ไกลๆนะครับถ้ารีเจนหนักพอความเร็วตกเราก็ต้องเร่งความเร็วกลับขึ้นมาใหม่มันก็จะใช้ไฟมากกว่านะครับแปลงกลับไปแปลงกลับมามันก็จะมี loss ถึงแม้มันจะรีเจนกลับนะครับให้ใช้เป็นรีเจนเบาสุดแล้วก็ปล่อยให้รถมันไหลได้ไกลที่สุดคราวนี้ลองเซตเป็นรีเจนระดับกลางนะครับเบอร์2ความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับยกเท้าออกจากคันเร่งรู้สึกว่ารีเจนหนักขึ้นมากกว่าระดับต่ำอีกนิดนึงนะครับผมลองดูระดับต่ำนะแล้วก็ยกเท้าจากคันเร่งนะครับคือแถบการรีเจนเขาแบบน้อยมากเลยอาจจะหนักขึ้นมาสักเท่านึงก็ได้นะครับสำหรับระดับกลางเทียบกับระดับต่ำทีนี้ลองระดับสูงนะครับความเร็วประมาณ100นะครับยกเท้าจากคันเร่งอันนี้ก็
หนักขึ้นมาอีกเบอร์หนึ่งนะคือมันไม่ได้รีเจนแบบแรงมากนะครับแต่ว่าเวลาเรายกเท้าจากคันเร่งมันอาจจะไม่ไหลสมูทเหมือนกับระดับต่ำสุดนะผมเลยชอบใช้เป็นระดับต่ำสุดมากกว่านะครับเวลากลับมาขับใหม่แล้วมันอยู่รีเจนระดับ2เรายกเท้าแล้วรู้สึกมันรีเจนเหมือนจะแรงไปหน่อยนะถ้าเป็นช่วงความเร็วต่ำนะครับแต่พอเป็นความเร็วสูงแบบ100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเมื่อกี้เนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันรีเจนแรงมากสักเท่าไหร่นะครับไอตัวขีดการรีเจนของเขาเนี่ยมันนิดเดียวนะเลยแยกกันไม่ค่อยออกนะครับว่ามันต่างกันสักขนาดไหนแล้วก็ไม่ได้เขียนเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เขียนเป็นค่ากิโลวัตต์ไว้นะครับเป็นแค่แถบนะเราต้องประมาณเอาเองถ้าเราเร่งความเร็วแบบสูงหมายถึงว่ากดสุดนะครับแถบการใช้พลังงานเนี่ยจะกลายเป็นสีแดงนะครับเนี่ยกดสุดเลยนะครับแทบจะเต็มขีดเลยนะแต่ถ้าเร่งแบบธรรมดานะมันก็จะเป็นสีฟ้าๆขึ้นมานิดๆหน่อยๆนะครับขึ้นมาถ้าเกินสักประมาณผมว่า 20% จะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วนะครับรอบนี้เนี่ยทั้งขาไปแล้วก็ขากลับได้เห็นวิวสวยๆนะบางครั้งที่มาคือจะผ่านตรงนี้ก็ช่วงมืดแล้วนะครับแบตเตอรี่ยังเหลืออีก 23% นะครับแล้วก็อีก19 กิโลเมตรเนี่ยจะเข้าถนนมิตรภาพแล้วนะครับระยะทางที่ขับมาตอนนี้เนี่ย280 กิโลเมตรนะครับตั้งแต่ชาร์จไฟที่ขอนแก่นเมื่อเช้านี้นะครับทั้งขับในเมืองขอนแก่นจอดรถเปิดแอร์เป็นชั่วโมงหนึ่งนะครับแล้วก็ขับกลับนี้นะครับเดี๋ยวก็แวะชาร์จแถวปากช่องนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานตอนนี้อยู่ที่ 17.7 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100 กิโลเมตรนะครับช่วงขับจากขอนแก่นมาถึงตรงนี้เนี่ยมันก็จะขึ้นเนินแล้วก็เหมือนเป็นทางขึ้นเขาในบางช่วงนะครับต้องเรียกว่าขึ้นเนินแล้วแหละมันเป็นเนินมาเรื่อยๆนะไม่ถึงกับเรียกว่าขึ้นเขานะครับแต่ถ้าไปดูที่กราฟความชันเนี่ยมันก็คือขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็ตอนที่เราขับจากปากช่องกลับเข้ากทมมันก็จะเป็นการขับลงเนินไปเรื่อยๆนะครับตอนนั้นมันจะประหยัดนะข้างหน้านี้จะขับเข้าถนนมิตรภาพแล้วนะครับทางหลวงหมายเลข2แล้วก็แบตเตอรี่เหลืออยู่ 17% นะครับถ้านับเป็นระยะทางจากปั๊มบางจากที่แวะก่อนจะขึ้นทางหลวงหมายเลข290แล้วก็ขับมาจนถึงจุดนี้เนี่ยระยะทางทั้งหมด105 กิโลเมตรนะครับใช้แบตเตอรี่ไปทั้งหมด 33% 1% เนี่ยก็วิ่งได้ระยะทางประมาณ3 กิโลเมตรกว่าๆนะครับคือใช้ความเร็ว120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักมาเลยนะครับพอขับลงจากมอเตอร์เวย์ M6 มานะครับเมื่อมาถึงปั๊มบางจากแรกเนี่ยจุดนี้จะมี EV Hub นะครับตอนนี้กำลังติดตั้งอยู่เลยนะเดี๋ยวผมพาเลี้ยวเข้าไปนิดนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีร้านข้าวเนี่ยอาจจะแวะกินข้าวที่จุดนี้ไปด้วยเลยนะครับเดิมเนี่ยก็มีสถานีชาร์จอยู่แล้วด้วยนะถ้าผมจำไม่ผิดมีอยู่ทางนั้นนะครับเรเวชาร์เจอร์นะมีร้านข้าวด้วยอาจจะกินข้าวที่จุดนี้แล้วก็มีเครื่องชาร์จพอดีอาจจะชาร์จสักนิดหนึ่งนะครับเนี่ยกำลังติดตั้งอยู่เลยนะครับ12หัวชาร์จนะครับ720 กิโลวัตต์ใครครับกลับมาจากทางนี้นะแล้วก็ลงจาก M6 นะครับก็มาแวะชาร์จที่จุดนี้ได้เลยนะครับแถวปากช่องเนี่ยสถานีชาร์จเริ่มเยอะขึ้นมากแล้วนะครับตอนนี้กินข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับสรุปผมยังไม่ได้ชาร์จนะก็คือกะว่าเดี๋ยวขับต่อไปอีกนิดนึงนะครับให้แบตลดลงอีกหน่อยแล้วก็ไปลองชาร์จกับเครื่องชาร์จที่แรงกว่าจุดนี้หน่อยนะครับเดี๋ยวจะดูว่าช่วงแรกที่ชาร์จเนี่ยกำลังไฟมันจะเข้าเท่าไหร่ผมกำลังสงสัยอยู่นะครับเมื่อเช้าเนี่ยตอนที่ทดสอบชาร์จแบตสักประมาณ 16% มั้งครับถ้าผมจำไม่ผิดนะกำลังไฟมันเข้าประมาณ84 กิโลวัตต์นะครับซึ่งตู้หัวเว่ยเนี่ยมันก็ไม่ได้จำกัดกระแสไฟนะแล้วก็พอแบต 30% ถึงจะพุ่งขึ้นไป129 กิโลวัตต์นะครับไม่รู้ว่าเป็นชาร์จเคิร์ฟของคันนี้หรือเปล่าจะได้ไปทดสอบชาร์จดูก่อนนะครับจุดนี้นะครับเมื่อกี้ที่ผมบอกไปเนี่ยทางซ้ายมือที่เป็นหับมี12หัวชาร์จเครื่องของ Star Charge นะครับหัวเบอร์1ถึงเบอร์4จ่ายกระแสไฟได้สูงสุด600 แอมป์480 กิโลวัตต์นะครับแล้วก็
หัวเบอร์5ถึง12นะครับจ่ายกระแสไฟได้สูงสุด400แอมป์240กิโลวัตต์นะครับก็สเปคเหมือนกับหัวเว่ยรุ่นใหม่เลยนะครับแล้วก็ตรงนั้นจะเป็น Level Charger 120กิโลวัตต์นะครับมาดูที่หน้าจอรถที่เราขับมานะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 16% นะครับกับระยะทาง301กิโลเมตรตั้งแต่ชาร์จเต็มเมื่อเช้านี้นะครับซึ่งตัวเลขระยะทางบนหน้าจอเนี่ยมันน้อยกว่าระยะทางที่ขับจริงอยู่นิดนึงนะครับเหมือนตอนขาไปที่ผมเทียบกับ GPS ให้ดูค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 17.7 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับขากลับเนี่ยใช้ไฟมากกว่าขาไปแล้วนะครับตอนไปเราขับได้300กิโลเมตรแบตเหลือ 30% ขากลับเนี่ยขับได้300กิโลเมตรแบตเหลือ 16% เพราะว่ารถโล่งกว่านะครับใช้ความเร็วสูงได้เยอะกว่าในขาไปนะครับตอนขาไปเนี่ยค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานที่300กิโลเมตรอยู่ที่15กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรส่วนขากลับอยู่ที่ 17.7 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับหลังจากจุดนี้ไปเนี่ยมันจะเริ่มกินไฟน้อยลงนะครับพอช่วงขับกลับไปทางสระบุรีนะครับทีนี้ไปดูทริประยะทางรวมตั้งแต่จากกรุงเทพมาเลยนะครับผมยังไม่ได้รีเซ็ตนะ754.9 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงาน 16.5 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรอันนี้เนี่ยเดี๋ยวพอเราขับกลับไปถึงกรุงเทพผมว่ามันน่าจะต่ำลงไปกว่านี้อีกนะครับรถเริ่มเยอะแล้วก็ขับลงเนินไปเรื่อยๆนะครับช่วงกลางคืนเมื่อวานผมยังไม่ได้ให้ดูไฟภายในห้องโดยสารนะครับนี่แอมเบียนไลท์บริเวณประตูนะครับมันจะอยู่ด้านหลังตัวลำโพงนะแล้วก็มีไฟส่องบริเวณที่เก็บของด้านล่างนะครับทั้งประตูหน้าแล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะมีแอมเบียนไลท์เหมือนกันเลยนะครับผมให้ดูคร่าวๆตรงนี้แล้วก็ดูที่ด้านหลังนะครับดูที่เก็บของบริเวณด้านหลังเนี่ยก็มีไฟส่องลงไปบริเวณด้านล่างตรงนั้นนะครับใส่น้ำไว้ด้วยนะไปกินข้าวมาช่วงเที่ยงนะครับแล้วก็บริเวณปุ่มตรงนี้นะครับก็จะมีไฟอยู่ด้านล่างอันนี้ก็ดีนะครับช่วงกลางคืนเผื่อว่าเราปิดจออยู่เนี่ยก็สังเกตมาที่ตรงนี้ได้ชัดขึ้นนะครับรวมถึงมาดูบริเวณตรงนี้บริเวณที่เก็บของไม่มีไฟส่องนะครับส่วนพอร์ต USB-C ตรงนี้มีไฟรอบๆทำให้เราสังเกตเห็นได้ง่ายนะครับแต่ว่าที่เก็บของด้านใต้เนี่ยไม่มีไฟส่องนะครับแล้วก็ลองเปิดไฟในห้องโดยสารให้ดูนะครับมันก็จะติดแบบนี้นะครับถ้าเปิดครบหมดเลยก็ถือว่าสว่างดีอยู่นะครับแล้วก็พอเป็นภายในสีครีมแบบนี้เนี่ยมันยิ่งทำให้ดูสว่างขึ้นนะครับคราวนี้มาดูไฟบริเวณตรงนี้นะครับช่วงกลางคืนประมาณนี้นะครับก็ถ้าส่องดูจริงๆเนี่ยอาจจะยังไม่ได้สว่างมากนะผมไม่แน่ใจอาจจะติดตัวพลาสติกกันรอยอยู่ด้วยนะครับตอนนี้ก็เลยไม่ได้ใส่มากนะคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแสงไฟในห้องโดยสารช่วงกลางคืนนี้นะครับเนี่ยตรงปุ่มเนี่ยก็มีแสงไฟขึ้นมานะครับรวมถึงปุ่มด้านข้างแล้วก็ตรงนี้นะครับตำแหน่งในการเซตค่าไฟต่างๆนะครับไฟตัดหมอกด้านหลังปุ่มเปิดฝาท้ายนะครับแล้วก็ตรงนี้เอาไว้เซตนะครับว่าจะให้ไฟเนี่ยเป็นออโต้หรือว่าเราตั้งบังคับเปิดไฟหน้านะครับอันนี้เปิดไฟหลีปกติก็เซตไว้ที่ตรงนี้นะครับปิดก็ได้ปิดมันจะเป็นแบบเมื่อกี้นะครับอันนี้ออโต้นะครับกดให้ดูใหม่อีกทีนึงนะครับเปิดไฟต่ำนะครับเปิดไฟหลีกดอีกครั้งถ้าดับอย่างนี้ก็คือปิดไฟหน้านะครับเผื่อไปจอดแล้วเราเปิดโหมดให้แอร์ทำงานอยู่ตลอดนะครับเราก็ดับไฟหน้านะเดี๋ยวผมลองกดให้ดูนะครับเลือกเป็นโหมดนี้เผื่อว่าเอาไปแคมปิ้งนะครับโหมดให้มันเปิดแอร์ไว้ตลอดต้องเหยียบเบรกก่อนเปิดใช้ได้หรือยังเดี๋ยวนะครับอ๋อตอนนี้แบตเหลือ 16% นะครับมันเลยเปิดโหมดนี้ไม่ได้แบตต้องไม่ต่ำกว่า 20% นะครับเราค่อยมากดที่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวตอนนี้ก็สามารถปิดไฟหน้าได้แล้วนะครับโดยที่เราสตาร์ทเครื่องอยู่นะไม่มีไฟบริเวณด้านหน้านะครับเดี๋ยวลองเปิดออกไปดูนะตอนนี้สั่งปิดไฟไว้แล้วนะครับไฟดับหมดเลยนะครับ Daytime Running Light ก็ไม่ติดขึ้นมานะเผื่อว่าไปจอดในบริเวณที่จอดรถนะครับเราอยากจะปิดไม่ให้ไฟหน้าติดก็สามารถทำได้แล้วก็บริเวณนี่นะครับมีไฟส่องลงมาที่พื้นนะในตอนกลางคืนอันนี้โอเคเลยนะครับช่วยส่องเผื่อว่าไปจอดในที่มืดๆนะครับเวลาเรากดเปิดประตูเนี่ยก็จะมีไฟส่องถือว่าสว่างดีเลยนะครับ
บางคันเนี่ยอาจจะส่องลงมาจากด้านใต้ตรงนี้นะอันนี้ส่องมาจากด้านใต้ของกระจกมองข้างก็ทำให้มันส่องได้กว้างขึ้นนะครับขับไปอีกประมาณ7กิโลเมตรนะครับจากที่ปั๊มนี้เดี๋ยวจะไปชาร์จตรงเจ๊เคงนะครับก็จะมีสถานีชาร์จ360กิโลวัตต์อยู่นะครับมาถึงสถานีชาร์จแล้วนะครับอยู่ติดกับเจ๊เคงนะครับจุดนี้ใช้งานผ่านแอป One Charge มี X เผิง G6 มาชาร์จพอดีนะครับแล้วก็จุดนี้เนี่ยมันกำลังไฟรวม360กิโลวัตต์นะครับเดี๋ยวดูว่าจะรับกำลังไฟได้เท่าไหร่นะเพราะว่า X เผิงก็ดึงไฟได้เยอะอยู่นะครับเริ่มชาร์จจากแบตเตอรี่ 14% นะครับตอนนี้เนี่ยกำลังไฟมันจะอยู่ 84.5 กิโลวัตต์แล้วก็กระแสไฟอยู่ที่200แอมป์นะครับผมว่ากราฟการชาร์จของคันนี้เนี่ยช่วงต้นถ้ายังไม่ถึง 30% มันจะอยู่แค่200แอมป์แล้วก็84กิโลวัตต์นะครับสังเกตตั้งแต่เมื่อเช้าก็เป็นแบบนี้ผมนึกว่าสถานีชาร์จเมื่อเช้าอ่ะเขาเพิ่งเปิดมันเลยแบบอาจจะยังไม่สมบูรณ์หรือเปล่าถ้ามาชาร์จที่นี่แล้วเหมือนกันเลยเนี่ยคิดว่าน่าจะใช่แล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยดีนะว่ามาถึงจุดนี้เราก็ฝนตกหนักพอดีนะครับที่นี่เนี่ยมีหลังคาก็ถ้ายืนอยู่บริเวณด้านหลังเนี่ยก็ไม่เปียกฝนนะครับเดี๋ยวรอดูตอนที่มันขึ้นไปถึง 30% นะครับกำลังไฟอ่ะมันจะเพิ่มขึ้นเป็นประมาณ120กว่ากิโลวัตต์แล้วก็กระแสไฟมันจะขึ้นไปแถวเกือบ300แอมป์นะครับพอแบตเตอรี่ 25% กระแสไฟขึ้นมาเป็น235แอมป์แล้วก็กำลังไฟขึ้นมาเป็น100กิโลวัตต์นะครับพอดีเมื่อเช้าเนี่ยผมก็ไม่ได้ยืนดูอยู่ที่หน้าตู้นะเจ้าหน้าที่บอกผมนะครับว่าพอ 30% น่ะมันขึ้นไปเกือบ300แอมป์นี่พอมาสังเกตดูกับเครื่องนี้นะครับ 25% ขึ้นเป็น235แอมป์กำลังไฟเลยได้100กิโลวัตต์นะครับคราวนี้เดี๋ยวเรามารอดูตอนที่ขึ้นไป 30% นะครับปกติคันอื่นๆเวลาชาร์จนะครับกำลังไฟพีคเนี่ยมันจะอยู่ในช่วงประมาณ10กว่าถึง 20% แถวๆนั้นนะครับแต่คันนี้เนี่ยช่วงต้นเหมือนว่าจำกัดกระแสไฟไว้ก่อนแล้วค่อยมาปล่อยให้กำลังไฟขึ้นสูงทีหลังนะครับตอนนี้แบตเตอรี่ 28% แล้วนะครับใช้เวลาชาร์จมา7นาทีนะครับได้แบตเพิ่มมา 14% พอแบตเตอรี่ 30% เมื่อกี้จะเห็นกระแสไฟเพิ่มขึ้นนะครับกำลังไฟก็เพิ่มเป็น115กิโลวัตต์แล้วกระแสไฟขึ้นอีกเป็น300แอมป์นะครับเป๊ะเลยนะครับที่ 30% เขาค่อยให้กระแสไฟขึ้นสูงสุดได้นะครับแล้วก็กำลังไฟขึ้นไปที่ 129.3 กิโลวัตต์เดี๋ยวผมชาร์จขึ้นไปแค่ 40% ก็พอแล้วนะครับคิดว่าจะไปชาร์จอีกทีแถวสนามบินดอนเมืองนะครับขับไปถึงให้แบตเหลือสักประมาณ 10% แล้วก็ทดสอบชาร์จดูอีกครั้งนะครับไม่แน่ใจว่าที่เผื่อไว้เนี่ยจะชาร์จเยอะไปหรือว่าชาร์จน้อยไปนะครับถ้าไปถึงแล้วแบตเหลือต่ำกว่า 10% สักนิดนึงก็โอเคนะผมก็ชาร์จขึ้นมา 10% ก่อนแล้วค่อยทดสอบชาร์จแต่ถ้าเหลือเยอะเกินเนี่ยมันจะยากตอนทำให้มันลดลงมาเหลือ 10% นะครับชาร์จมา10นาทีนะครับแบตเตอรี่เพิ่มขึ้นมาเป็น 37% แล้วก็กำลังไฟอยู่ที่130กิโลวัตต์เดี๋ยวผมพอแค่นี้ดีกว่ากลัวว่าไปถึงแล้วแบตเหลือเยอะเกินนะครับใช้เวลาชาร์จไป10นาทีได้แบตเตอรี่มาอีก 24% นะครับไม่แน่ใจว่าเผื่อไว้ถูกหรือเปล่านะคือผมเห็นว่าฝนมันตกแบบนี้เราอาจจะขับเร็วไม่ได้นะครับจากตอนแรกเนี่ยผมว่าจะชาร์จขึ้นไป 40% ก็เลยชาร์จแค่ 38% ก็พอนะครับชาร์จเคอร์ฟของคันนี้ก็ไม่เหมือนคันอื่นๆเลยนะครับต้องรอให้แบตเตอรี่ 25% กระแสไฟค่อยๆเพิ่มขึ้นแล้วก็เริ่มพีคในช่วง 30% ขึ้นไปนะปกติเขาจะพีคกันอยู่ช่วงไม่เกิน 20% นะครับเต็มที่ก็20กว่านะตอนนี้ขับมาได้ระยะทาง31กิโลเมตรนะครับใช้แบตเตอรี่ไป 5% ค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 12.2 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100กิโลเมตรนะครับเท่าที่ผมลองสังเกตดูนะต้องขับให้ได้ระยะทางประมาณ30กิโลเมตรนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานเนี่ยถึงจะดูใกล้เคียงกับความเป็นจริงช่วงแรกเนี่ยมันก็เป็นการขับลงเนินมาเรื่อยๆนะครับแต่ตัวเลขการใช้พลังงานเนี่ย
มันอยู่ประมาณ 16-17 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100 กิโลเมตรเลยทั้งที่ใช้ความเร็วไม่ถึง100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมเลยสังเกตมาเรื่อยๆนะพอตัวเลขระยะทางขึ้นสัก30 กิโลเมตรอะค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานมันถึงลดลงมาเหลืออยู่ประมาณ12จุดกว่ากิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100 กิโลเมตรนะครับก่อนหน้านี้มันก็อยู่13-14นะมันก็ยังดูแบบสูงไปหน่อยนะกับแบต 1% ที่วิ่งได้นะตอนนี้ 1% เนี่ยมันวิ่งได้ประมาณ6 กิโลเมตรเลยนะครับเพราะว่าเราชาร์จมา 38% นะแล้วก็ตอนนี้แบตเหลืออยู่ 33% นะครับปกติเวลาผมทดสอบการใช้พลังงานเนี่ยเต็มที่ก็สัก10 กิโลแต่คันนี้ตอนที่ผมไปทดสอบการใช้พลังงานแบบขับไปแล้ว10 กิโลเมตรที่ความเร็ว80แต่ตัวเลขการใช้พลังงานมันอยู่ประมาณ15ซึ่งมันดูสูงไปหน่อยนะครับกับความเร็ว80นะผมก็เลยเทียบว่าแบต 1% มันวิ่งได้ระยะทางประมาณกี่กิโลเมตรแทนนะครับแล้วก็เอามาคำนวณเทียบกับขนาดแบตเตอรี่นะครับเป็นการกินไฟโดยประมาณเอาแต่วันนี้ที่ได้ทดสอบวิ่งแบบความเร็ว120เป็นระยะทาง30 กิโลเมตรช่วงถนน290อันนั้นก็ได้เห็นแล้วว่าความเร็ว120มันจะกินไฟอยู่ประมาณ20 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100 กิโลเมตรนะครับ20จุดกว่าๆนะ20 ถึง 20.5 นะครับเมื่อช่วงกลางวันนะครับที่ขับกลับมาจากขอนแก่นเนี่ยผมได้ให้ดูค่า CO2 ว่าเรากดรับอากาศจากภายนอกเข้ามาเนี่ยเขาแทบจะไม่เอาอากาศภายนอกเข้ามาเลยนะครับขับมาตั้งนานอ่ะยังไงตัวเลขก็จะอยู่หลักพันปลายๆถึง 2,000 คือไม่ลงมาต่ำกว่าพันเลยนะครับแล้วก็เพิ่งจะมาลงต่ำกว่าพันก็คือช่วงที่ฝนตกนะครับขนาดว่ากดรับอากาศภายนอกมาตลอดไม่ยอมเข้ามาเลยนะแสดงว่าตัวระบบรับอากาศจากภายนอกเข้ามาเนี่ยอาจจะทำงานสัมพันธ์กับตัวเรนเซนเซอร์ด้วยนะครับคือเขาอาจจะเอาอากาศภายนอกเข้ามาเนี่ยเพื่อไม่ให้มันเป็นฝ้านะถ้าบางทีอุณหภูมิมันต่างจากภายนอกเยอะนะครับมันก็จะเป็นฝ้าขึ้นได้เหมือนกับบางคันนะครับที่จะมีเลนนี่ไนท์โหมดพอเราเปิดโหมดนั้นเนี่ยเขาก็จะรับอากาศจากภายนอกเข้ามาทันทีแล้วก็เปิดไล่ฝ้านะครับก็เหลืออีกหนึ่งอย่างแหละที่ผมก็สงสัยอยู่คือถ้าเราไปจอดแคมปิ้งนะเปิดตัวโหมดที่มันให้คงไฟฟ้าไว้นะครับแล้วกดให้รับอากาศจากภายนอกเนี่ยไม่แน่ใจว่าเขาจะรับอากาศจากภายนอกเข้ามาให้เยอะหรือเปล่านะครับถ้าไปนอนแคมปิ้งทั้งคืนแล้วไม่รับอากาศจากภายนอกเข้ามาเลยเนี่ย CO2 มันสะสมสูงเรานอนหลายๆชั่วโมงเนี่ยมันอาจจะไม่สดชื่นนะครับเพราะว่ามีแต่ CO2 ที่เราหายใจออกมานะครับอยู่ในตัวห้องโดยสารของรถเนี่ยมันก็ไม่ได้ขนาดใหญ่เหมือนกับห้องนอนนะห้องนอนเราเนี่ยมันขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วมันก็มีอากาศถ่ายเทได้ดูค่า CO2 ตอนนี้นะครับก็ยังอยู่661 ppm นะครับถ้าเป็นช่วงที่ฝนตกแล้วก็กดรับอากาศจากภายนอกเข้ามาแบบนี้นะครับก็ใกล้เคียงกับภายนอกเลยนะครับมาถึงดอนเมืองแล้วนะครับเดี๋ยวจะเลี้ยวเข้าไปบริเวณสถานีชาร์จนะครับถึงจุดนี้เนี่ยแบตเหลือ 11% นะขนาดว่าช่วงสุดท้ายนะครับพยายามเร่งความเร็วขึ้นแล้วนะยังดีนะครับที่ผมไม่ชาร์จขึ้นไป 40% เนี่ยคือพอฝนตกนะครับแล้วก็ช่วงที่ใกล้จะถึงดอนเมืองนะครับรถมันก็จะเยอะนะแล้วก็ใช้ความเร็วสูงมากไม่ได้นะครับเดี๋ยวอาจจะรอให้เหลือแบต 10% แล้วก็ทดสอบชาร์จจาก 10% นะครับจากปากช่องมาถึงจุดนี้134 กิโลเมตรนะครับค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 13.5 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ100 กิโลเมตรนะครับมาถึงสถานีชาร์จโล่งเลยนะครับแล้วก็ถ้าเป็นกลางวันจะเห็นว่าตรงนั้นน่ะมี Spark EV อีก12หัวชาร์จนะครับ720กิโลวัตต์เหมือนกันนะสำหรับจุดนี้นะครับ3:33 นาทีกลับมาถึงเร็วอยู่นะครับวันนี้ที่นี่ใช้แอป One Charge นะครับค่าชาร์จก็ 6.9 บาทตลอด24ชั่วโมงเลยนะครับอยู่
ข้างสนามบินดอนเมืองถ้าขาขับกลับมาจากทางรังสิตเนี่ยก็เลี้ยวเข้าไม่ยากเลยนะครับที่ผมพาเลี้ยวเข้ามาเมื่อกี้แบตเตอรี่เหลืออยู่ 11% นะครับแล้วก็ระยะทางที่ขับมา 134.6 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 13.5 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ 100 กิโลเมตรนะครับแล้วก็มาดูระยะทางทั้งหมดของทริปนี้นะครับหลังจากรีเซ็ต896 กิโลเมตรค่าเฉลี่ยการใช้พลังงานอยู่ที่ 16 กิโลวัตต์อเวอร์ต่อ 100 กิโลเมตรนะครับทีนี้เราจะลองคำนวณหาค่าไฟดูนะครับเอา 16 นะครับคูณกับ 8.96 นะจะหาจำนวนกิโลวัตต์อเวอร์ที่เราใช้ไปทั้งหมดนะครับ 143.3 กิโลวัตต์อเวอร์นะครับเอาคูณกับค่าไฟสักหน่วยละ 7.5 บาทนะครับเอากลางๆนะครับค่อนไปทางแพงด้วยเราชาร์จที่นี่ก็ 6.9 บาทชาร์จจากที่ขอนแก่นก็ 6.9 บาทนะครับ1,075 บาทนะครับหารกับระยะทาง896 กิโลเมตรตกกิโลเมตรละ 1.2 บาทนะครับนี่บรรทุกน้ำหนักไปด้วยเหมือนนั่งเต็มคันแล้วนะทีนี้ถ้าเราขับในรูปแบบนี้นะครับบรรทุกน้ำหนักเต็มเหมือนกันแต่อาจจะขับไปกลับจากที่บ้านระยะทางไม่เกินสัก 3-400 กิโลเมตรนะครับถ้าคำนวณเป็นชาร์จที่บ้านเนี่ยค่าไฟก็ถูกลงไปอีกประมาณ 40-50% นะครับลองหาร 2 ดูเลยนะเท่ากับค่าไฟประมาณ 60-70 สตางค์ต่อกิโลเมตรนะครับแบตเตอรี่เหลืออยู่ 10% แล้วนะครับสรุปว่าไปขับวนๆนะครับให้แบตมันลดนะเมื่อกี้เปิดแอร์ทิ้งไว้ไม่ยอมลดสักทีนะครับพอเหลือ 10% นะครับตรงนี้ก็จะเป็นสีแดงๆแล้วก็จะมีเครื่องหมายตรงนี้ขึ้นมาด้วยนะครับตอนที่แบตเหลือ 10% นะครับน่าจะมีข้อความเตือนขึ้นมาตรงนี้นะพลังงานของแบตเตอรี่ต่ำนะครับเมื่อกี้มันก็มีโชว์ขึ้นมามุมฝั่งขวาตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเราขับจนเหลือแบต 20% เนี่ยที่ผมบอกไปนะบนหน้าจอมันจะมีข้อความขึ้นมาเตือนนะครับว่าจะใช้ตัวโหมดประหยัดพลังงานหรือเปล่านะครับโหมดประหยัดพลังงานก็อยู่ตรงนี้นะลองกดดูนะนี่นะครับมันจะถามขึ้นมาอย่างนี้นะน่าจะเป็นข้อความเดียวกันนี้นะครับลองกดให้ดูก่อนระบบปรับอากาศอุปกรณ์เสริมอ่านไม่ค่อยทันนะครับเนี่ยอาจจะลองกดพอสไว้ดูนะครับเพื่อเพิ่มระยะทางปึ๊บเข้าสู่โหมดประหยัดก็คือเบาะลมเย็นจะถูกปิดลงไปนะครับแล้วก็น่าจะพวกระบบอื่นๆด้วยนะไม่แน่ใจว่ามีอะไรบ้างนะครับเพื่อให้รถเนี่ยวิ่งได้ระยะทางไกลขึ้นลองกดเข้ามาที่โหมดแอร์นะครับโหมดแอร์ของคันนี้ก็ไม่มี Eco โหมดนะบางคันจะมี Eco ด้วยนะครับถ้าใช้แอร์โหมด Eco เนี่ยมันก็จะไม่ค่อยฉ่ำเท่าไหร่แต่ว่าใช้ไฟน้อยลงนะครับแบตเตอรี่ 82% แล้วนะครับชาร์จมาจาก 10% ใช้เวลาชาร์จไปทั้งหมด33 นาทีก็ไม่ได้ถือว่านานมากนะครับตอนที่ถึง 80% ก็คือ31 นาที50 วินาทีนะครับก็ประมาณครึ่งชั่วโมงนะได้แบตเพิ่มมา 70% ที่ได้เพิ่มมาเนี่ยถ้าเราขับไม่ได้เร็วมากนะครับสักความเร็วประมาณ1% ก็วิ่งได้ระยะทางประมาณ4กิโลเมตรกว่าๆก็เท่ากับว่าขับต่อได้อีกประมาณ280กิโลเมตรนะครับยิ่งถ้าขับแบบวันที่ไปขอนแก่นน่ะช่วงจากกรุงเทพถึงปากช่องนะครับมันทำความเร็วสูงไม่ได้มากแบต 1% วิ่งได้ตั้งเกือบ5กิโลเมตรถ้าเอาคูณกับ 70% ที่ได้มาเนี่ยก็ได้300กว่ากิโลเมตรเลยนะครับมาดูรูปที่ผมถ่ายไว้นะครับจาก10ถึง 30% เนี่ยใช้เวลาชาร์จ9นาทีนะครับแล้วก็จาก 30 ไปถึง 50% ใช้เวลาชาร์จประมาณ22นาทีนะครับก็ใกล้เคียงกับที่เขาเคลมนะไม่รู้ว่าทำกราฟการชาร์จมาให้มันเป็นแบบ30ถึง50นาทีหรือเปล่านะครับพอแบตเตอรี่ขึ้นมาเป็น 31% เนี่ยกำลังไฟเพิ่มขึ้นมาเป็น129กิโลวัตต์เลยนะครับแล้วก็ได้129กิโลวัตต์ไปจนถึงประมาณ 50% นะครับเนี่ยขึ้นมา130กิโลวัตต์นะพอเป็น 51% นะครับกำลังไฟก็ดรอปลงเหลือ115กิโลวัตต์นะครับแล้วก็ค่อยๆลดลงมานะมันลดแล้วก็สลับแรงขึ้นบ้างนะครับแสดงว่าแบตอาจจะร้อนก็เลยรอระบายความร้อนนะครับสักพักก็กลับกำลังไฟสูงขึ้นมามีลงไปเหลือประมาณ50กว่ากิโลวัตต์แล้วก็กลับขึ้นมา90กิโลวัตต์นะครับแล้วก็ผมเคยไปชาร์จกับตู้ที่มันจ่ายได้250แอมป์ใช้เวลาชาร์จจากประมาณ28ถึง 80%
24 นาทีก็ไม่ได้ต่างกันมากนะแปลว่าถ้าเดินทางไกลต่างจังหวัดนะครับอย่างน้อยหาตู้250แอมป์มันอาจจะเป็นตู้180กิโลวัตต์ของ EV Station ก็ได้นะครับหรือพวกตู้400แอมป์ก็ได้นะพวก150กิโลวัตต์คือชาร์จก็จะอยู่ภายในเวลาประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงนี้นะครับถ้าได้ชาร์จคันเดียวนะรับกำลังไฟสักประมาณ 90-100 กิโลวัตต์ขึ้นไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมลงกราฟการชาร์จจาก 10-100% คันนี้ไว้ให้ได้ดูกันนะครับ86-100% เนี่ยใช้เวลาประมาณ17นาทีนะครับตอนนี้กำลังไฟลดเหลือ58กิโลวัตต์ที่แบตเตอรี่ 86% นะครับมันจะไปช้าในช่วงประมาณท้ายๆอีกทีหนึ่งนะครับประมาณ 97% ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับกำลังไฟจะลดเหลือประมาณ 16-17 กิโลวัตต์นะแล้วก็ผมจะถ่ายให้ดูในรถนะครับคันนี้แอร์มันก็หนาวเกินนะข้างนอกประมาณ28องศานะครับข้างในตอนนี้ก็ตั้งไว้28องศานะตอนนี้เชงต้องเปิดให้ลมข้างนอกเข้ามานะครับเพราะว่านั่งรออยู่ในรถเปิดแอร์ไปด้วยเนี่ยตั้งไว้28แล้วยังหนาวเลยนะครับแล้วก็ถ้าดูอุณหภูมิจากเครื่องนี้นะ19องศานะครับทั้งที่ตอนนี้ปรับอุณหภูมิแอร์ไว้28ไม่รู้ว่าเป็นเพราะช่วงจอดรถหรืออะไรหรือเปล่านะครับช่วงที่ขับมาเนี่ยพอปรับ28ก็รู้สึกว่าฮีเตอร์มันทำงานแล้วนะแต่พอจอดชาร์จอยู่เนี่ยปรับ28แล้วยังรู้สึกว่าลมมันเย็นอยู่เลยนะครับอันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับว่าเป็นเพราะอะไรนะแต่แอร์คันนี้เย็นจริงครับช่วงกลางวันยังต้องปรับไว้24-25องศาระหว่างที่ชาร์จตรงนี้ก็จะมีไฟแสดงสถานะนะครับถ้ากำลังชาร์จอยู่ก็จะเป็นสีเขียวค่อยๆสว่างขึ้นมาแบบนี้ที่ได้ถ่ายให้ดูตั้งแต่ก่อนออกเดินทางจากกรุงเทพนะครับที่เสียบวอลชาร์จอยู่ที่บ้านแบตเตอรี่ 96% ใช้เวลาชาร์จมา51นาทีนะครับแล้วก็กำลังไฟเนี่ยดรอปเหลือ15กิโลวัตต์ซึ่งถือว่าค่อนข้างช้าเลยนะครับจะใช้เวลาชาร์จอีก 4% ใช้เวลา5นาทีเราใช้เวลาในการชาร์จจาก 10-80% 32นาทีได้มา 70% แล้วก็หลังจาก 80% เนี่ยเราจะต้องใช้เวลาชาร์จทั้งหมดประมาณ26นาทีนะครับถ้าเอา51บวกกับ5คือใช้เวลาอีก26นาทีเพื่อให้ได้แบตเพิ่มขึ้นมาอีกแค่ 20% จาก 80 ถึง 100% นะครับถ้าเป็นการเดินทางแบบต้องการทำเวลาเนี่ยชาร์จถึง 80% แล้วก็ขับต่อนะครับคือหากเทียบกันน่ะมันต่างกันเยอะเลยนะ32นาที 70% กับ26นาทีได้มาแค่ 20% นะครับหากข้างหน้ามีสถานีชาร์จอาจจะขับไปก่อนก็ได้นะครับยกเว้นว่าเส้นทางที่ไปเนี่ยมันไม่ค่อยมีสถานีชาร์จหรืออาจจะเป็นช่วงเทศกาลกลัวว่าไปแล้วข้างหน้าไม่มีสถานีชาร์จอันนั้นอาจจะชาร์จขึ้นมา90กว่า%ก็ได้นะครับใช้เวลาชาร์จไปทั้งหมด56นาทีนะครับตามที่ผมได้ถ่ายให้ดูเมื่อกี้เลยนะครับเวลาในการชาร์จจาก10ถึง 100% เนี่ยก็อยู่ในค่าเฉลี่ยนะครับของรถแบต400โวลต์แล้วก็ขนาดประมาณ65กิโลวัตต์อเวอร์นี้นะครับคือถ้าไปเทียบกับ Tesla ใช้เวลาชาร์จ10ถึง 100% ก็ประมาณ50กว่านาทีจริงๆเรียกว่าชั่วโมงกว่าด้วยนะครับอันนั้นก็จะไปช้าในช่วงท้ายเหมือนกันเลยแบตก็อาจจะใหญ่กว่าหน่อยนั่นขนาดว่ารับกำลังไฟได้170หรือว่า250กิโลวัตต์นะครับถ้าเป็น400โวลต์อยู่เนี่ยการชาร์จมันก็จะอยู่ประมาณนี้แหละครับยกเว้นพวกรถที่เป็นแบต800โวลต์เทคโนโลยีใหม่ๆนะครับที่จะทำเวลาในการชาร์จแบบเหลือสักครึ่งชั่วโมงหรือต่ำกว่าครึ่งชั่วโมงนะครับ
มาดูที่กราฟการชาร์จนะครับช่วงต้นเนี่ยจะรับกำลังไฟได้ประมาณ80ถึง84กิโลวัตต์ซึ่งเป็นปกติของคันนี้เลยนะครับผมทดสอบชาร์จดูหลายครั้งแล้วตอนแรกนึกว่าเป็นเพราะเครื่องชาร์จนะครับคันนี้เนี่ยกำลังไฟจะขึ้นสูงสุดตั้งแต่แบตเตอรี่30ถึง50%นะครับแล้วค่อยลดลงมาเหลือ115กิโลวัตต์แล้วจะเห็นว่าในกราฟเนี่ยมีช่วงที่กำลังไฟตกลงไปเหลือ57กิโลวัตต์ถ้ารูปแบบกราฟเป็นแบบนี้ก็คืออุณหภูมิแบตสูงเกินไปนะครับพอเขาระบายอุณหภูมิได้แล้วอุณหภูมิแบตลดลงกำลังไฟก็กลับขึ้นมาที่94กิโลวัตต์แล้วก็มีตกลงไปอีกช่วงเหมือนกันนะครับที่อยู่แถวๆ50กว่ากิโลวัตต์แล้วก็กลับขึ้นมา80กิโลวัตต์นะครับพอแบตเตอรี่เกิน 80% ไปเนี่ยกำลังไฟค่อยๆลดลงนะครับทีนี้พอกำลังไฟเริ่มต่ำลงแล้วอุณหภูมิแบตก็ไม่ได้สูงมากนะครับช่วงตั้งแต่ 80% เป็นต้นไปเนี่ยเป็นการลดกำลังไฟตามชาร์จเคอร์ฟของรถคันนี้เลยนะครับใช้เวลาชาร์จ 10-80% 32 นาทีแล้วก็ใช้เวลาอีก24 นาทีนะครับในการชาร์จจาก 80 ไปถึง 100% นะครับเดี๋ยวพามาดูตำแหน่งในการปลดล็อกหัวชาร์จฉุกเฉินนะครับเผื่อว่าไปชาร์จแล้วกดหยุดชาร์จแล้วเนี่ยยังไม่สามารถถอดหัวชาร์จได้นะครับตำแหน่งของคันนี้เนี่ยตอนแรกผมก็หาไม่เจอนะหลายคันเขาจะเอาไว้บริเวณด้านข้างนะครับซึ่งคันนี้มันก็มีตรงนี้ดูที่ตำแหน่งนี้ครับมีตำแหน่งตรงนี้ผมนึกว่าอยู่นั้นไม่ใช่นะครับสำหรับคันนี้เนี่ยจะอยู่ทางด้านใต้นะครับแล้วก็เราจะต้องเอานี่ออกมาก่อนยกออกมาก่อนนะครับตัวโฟมตัวนี้มันสามารถยกออกมาได้ครับยกออกมาแบบนี้เอาวางไว้ก่อนมันจะมีสลิงอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้ดึงเพื่อปลดล็อกหัวชาร์จนะครับเส้นตรงนี้นะแล้วก็มาดูที่บริเวณหัวชาร์จนะครับคือถ้ามันปลดไม่ออกจริงๆเนี่ยก่อนที่เราจะดึงสลิงนะครับให้ยกหัวชาร์จแล้วก็ดันเข้าไปก่อนนะบางทีมันอาจจะรั้งอยู่นะเวลาเราชาร์จปกติมันจะมีสลักล็อกเข้ามาที่หัวชาร์จนะครับไม่ให้หัวชาร์จหลุดทีนี้ถ้าเราจะดึงสลิงเพื่อปลดล็อกเนี่ยเราก็ต้องดันหัวชาร์จกลับเข้าไปก่อนนะครับบางทีมันรั้งกันอยู่มันจะทำให้ดึงสลิงยากขึ้นนะครับ Wireless Charger ปล่อยไฟได้สูงสุดที่50วัตต์นะครับแล้วก็ทางด้านหน้ามี USB-C ให้มาทั้งหมด2ตำแหน่งช่องบนปล่อยไฟได้สูงสุดที่27วัตต์ในส่วนของช่อง USB-C ทางด้านล่างเนี่ยเอาไว้ต่อพวกแฟลชไดรฟ์หรือว่าพวกข้อมูลนะครับตัวนี้เนี่ยจะปล่อยไฟออกมาประมาณ 5-7.5 วัตต์นะครับแล้วก็ทางด้านหลังมี USB-A ให้มา1ช่องและ USB-C อีก1ช่องสำหรับ USB-A เนี่ยจ่ายไฟได้ประมาณ 5-7.5 วัตต์แล้วก็ USB-C จ่ายไฟได้สูงสุด27วัตต์นะครับสรุปหลังจากที่ได้ขับกว่า900กิโลเมตรกับ Leappass L6 นะครับกรุงเทพไปขอนแก่นแล้วก็กลับมากรุงเทพนะครับในส่วนที่ทำให้ประทับใจนะครับผมว่าเป็นส่วนของช่วงล่างนะผมว่ามันนุ่มแล้วก็ยังมีความกระชับอยู่นะครับเนี่ยดูช่วงที่ขับผ่านบริเวณตอหม้อแถวนี้นะครับโอเคดีเลยนะใช่จริงๆพื้นมันเป็นคลื่นหนักมากเหมือนกันนะคะใช่ก็จะมีช่วงถนนที่วันนี้ขับกลับจากขอนแก่นแหละครับมันจะมีช่วงหนึ่งน่าจะถนนไม่ดีจริงๆนะแล้วผมขับความเร็วสูงอ่ะเชงก็นั่งอยู่ข้างหลังตอนนั้นทั้งถนนเป็นหลุมเป็นบ่อปะเกินขึ้นมานูนขึ้นมาใช่แล้วใช้ความเร็วเกิน120อ่ะมันจะรู้สึกว่าข้างหลังมันจะเด้งหน่อยนะจากความเร็วปกติที่เราขับไม่เกิน120เนี่ยโอเคเลยที่ขับบน M6 แล้วผมขับผ่านพวกไอตัวรอยต่อสะพานก็เห็นว่ามันเด้งแค่ทีเดียวแต่ถ้าเป็นความเร็วสูงแล้วไปเจอถนนที่มันคลื่นมากจริงๆมันอาจจะเด้งสัก2ครั้งแบบ
ลึกๆหน่อยนะครับแต่โดยรวมมาตั้งแต่ขับไปขอนแก่นนะเจอถนนพื้นไม่ดีก็รู้สึกว่าขับรูดไปได้สบายๆเลยนะครับคันนี้คือได้ล้อขนาด19 นิ้วมายางแก้มมันก็ค่อนข้างหนาหน่อยเลยรู้สึกสบายใจนะครับ ใช่ค่ะ ไม่ได้แบบว่าตึงตังอะไรเลย ใช่ถือว่าเรื่องของช่วงล่างนี้ทำได้ดีกว่าที่คิดจริงๆแล้วก็นั่ง2 วันมานี้เนี่ยไม่เมาเลยนะ ใช่คือระบบรีเจนที่ผมบอกไปนะครับมันรีเจนแบบเบาๆนะเบอร์ 1เนี่ยเชงนั่งก็รู้สึกเฮ้ยคันนี้นั่งแล้วรู้สึกโอเคดีไม่เมาบางคันเชงก็รู้สึกเมานะครับนั่งแป๊บเดียว แล้วก็จริงๆคันนี้เป็นคันที่นั่งเล่นมือถือเยอะเหมือนกันนะคะแบบอ่านตัวหนังสือเต็มไปหมดเลยแต่ก็ไม่มึนนะ ก็คือใครใช้รถน้ำมันนะครับแล้วเปลี่ยนมาใช้รถไฟฟ้าคันนี้เป็นคันแรกผมว่าน่าจะไม่เจออาการแบบว่าเมารถนะรถบางรุ่นอาจจะเมาเพราะว่ามันนุ่มเกินโครงย้วยหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของการรีเจนนะครับแต่อันเนี้ยโดยรวมโอเคเลยครับรีเจนก็ไม่ได้ทำให้เมาแล้วก็ช่วงล่างไม่ได้นุ่มย้วยนะแต่ว่านุ่มกระชับกำลังดีเนี่ยดูครับช่วงถนนไม่ดีมันก็เด้ง1 ทีก็ตามปกตินะครับตรงจุดนี้โอเคเลยแล้วก็เรื่องระยะทางที่วิ่งได้นะครับก็อยู่ในมาตรฐานของรถที่เคลมมาระยะเท่านี้เลยนะ540 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC ถ้าจะวิ่งให้ได้ระยะทางใกล้เคียงกับที่เคลมก็คือขับด้วยความเร็วไม่เกิน80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแต่ก็จะเห็นว่าในขาที่ขับไปขอนแก่นเนี่ยรถเยอะๆนะครับเส้นทางจากกรุงเทพไปถึงปากช่องเนี่ยใช้ความเร็วอยู่ในช่วง60 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบต 1% ยังวิ่งได้ระยะทางตั้งประมาณ 4.7 ถึง 4.8 กิโลเมตรเลยนะครับก็ถือว่าทำได้ดีนะเราวิ่งไปตั้ง300 กิโลเมตรแบตเหลือ 30% แล้วค่อยชาร์จนะครับที่ช่วงบน M6 ยังใช้ความเร็ว120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเป็นหลักเลยซึ่งที่ผมได้บอกไปนะแต่ละความเร็วที่ผมจะเทสที่ความเร็วนิ่งๆนะครับที่บอกว่า80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงวิ่งได้ 5.4 กิโลเมตรคือไม่มีการชะลอความเร็วแต่พอเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยถ้าเราแตะเบรกเบาๆชะลอความเร็วมันก็รีเจนไฟกลับนะครับทำให้ระยะทางที่วิ่งได้มันก็จะมากกว่าที่ผมบอกแต่ถ้าเราขับ120ได้ตลอดทางแบบไม่มีการลดความเร็วเลยนะครับแบต 100% มันก็จะวิ่งได้ประมาณ330 กิโลเมตรอันนี้ในส่วนของระยะทางนะครับส่วนการชาร์จแบตนะครับก็ถือว่าทำเวลาได้ใกล้เคียงที่เคลมนะครับ30 ถึง 80% ภายในเวลา22 นาทีซึ่งนานกว่าที่เขาเคลมไว้แค่ 2 นาทีเองแล้วก็ถ้าชาร์จจาก10 จนถึง 80% เนี่ยใช้เวลาประมาณ32 นาทีอันนี้ถือว่าโอเคอยู่นะครับแต่ว่ากราฟการชาร์จของเขาก็จะแปลกๆหน่อยนะชาร์จช่วงแรกอยู่ประมาณ80 กิโลวัตต์80 กิโลวัตต์ก็ไม่ได้ถือว่าช้านะครับแต่ปกติผมไม่เคยเห็นกราฟการชาร์จแบบนี้นะครับช่วงแบตน้อยๆส่วนใหญ่มันจะชาร์จเข้าแรง อันนี้ลิมิตมาให้อยู่ประมาณ80 กิโลวัตต์แล้วก็พุ่งไป129 กิโลวัตต์ตอน 30% เหมือนทำมาให้แรงช่วง 30% เป็นต้นไปนะครับแต่พอเราทดสอบชาร์จแบบรวมๆผมชาร์จมาหลายรูปแบบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ชาร์จช่วงขับกลับมาถึงกรุงเทพเนี่ยเริ่มจาก10 ถึง 80% อันนี้มันจะเป็นการชาร์จแบบหนักๆนะครับอุณหภูมิแบตมันขึ้นไปสูงได้เพราะว่าชาร์จจากแบตต่ำหรือว่าไปชาร์จกับตู้ที่จ่ายไม่ได้เต็มสเปคของรถอย่างเช่นชาร์จกับตู้250แอมป์มันก็จะรับได้ไม่เกินประมาณ100 กิโลวัตต์อันแบบนั้นมันไม่ได้แรงมากแต่ว่าสุดท้ายมันเฉลี่ยกันนะครับพอรับไม่ได้สูงอุณหภูมิแบตก็ไม่ได้สูงขึ้นมากมันก็รับกำลังไฟสูงได้ยาวขึ้น28 ถึง 80% ใช้เวลา24 นาทีก็ไม่ได้หนีกันมากนะครับเรื่องการชาร์จเรื่องระยะทางก็ถือว่าอยู่ในมาตรฐานเลยนะครับส่วนอื่นๆนะครับอย่างเช่นพละกำลังก็ถือว่าโอเคนะครับกับตัวรถบรรทุกน้ำหนักมาด้วย200 กิโลกรัมเหมือนนั่งเต็มคันเนี่ยเรื่องการเร่งแซงอะไรต่างๆก็ทำได้ดีนะครับที่ได้ทดสอบโหมดการขับขี่ให้ได้ดูนะครับเรื่องของระบบช่วยขับตรงจุดนี้เนี่ยอาจจะต้องรออัปเดตซอฟต์แวร์หน่อยนะครับที่ผมบอกว่าขณะที่เราใช้ระบบช่วยขับเนี่ยมันไม่สามารถกดคันเร่งเพิ่มความเร็วได้นะครับแล้วก็ถ้าใช้ตัวระบบ stop and go ช่วงที่รถไปจอดปุ๊บแล้วสักพักเนี่ยจะมีข้อความบนหน้าจอบอกให้เราเหยียบคันเร่งเพื่อให้รถออกตัวมันก็เลยยังทำงานไม่ได้ตรงจุดนี้ต้องรออัปเดตซอฟต์แวร์มาแก้ไขแล้วก็ในบางส่วนนะครับอย่างเช่นที่ผมบอกเนี่ยกดรูปดาวตัวเมนูขึ้นมาค้างอยู่แบบนี้เราต้องกดให้มันหายไปเองคิดว่าพวกนี้เนี่ย
อัปเดตซอฟต์แวร์มาแก้ไขได้ไม่มีปัญหานะครับในส่วนของระบบไฟส่องสว่างนะครับก็ได้ทดสอบให้ได้ดูกันนะสำหรับคลิปนี้นะครับถือว่าอยู่ในระดับมาตรฐานเลยนะครับแล้วก็ตัวไฟสูงอัตโนมัติเนี่ยไม่ได้เปิดขึ้นมาส่องใส่รถคันด้านหน้าอันนี้ถือว่าทำได้โอเคเลยนะครับไฟแอมเบียนไลท์ที่ให้มาในห้องโดยสารก็ให้มาหลายจุดดีอยู่นะครับบริเวณแผงข้างประตูเนี่ยทั้งบริเวณลำโพงแล้วก็บริเวณที่เก็บของก็มีไฟส่องให้มานะครับใช่แล้วเครื่องเสียงที่ให้มาของ Sony เนี่ยส่วนตัวก็ค่อนข้างชอบนะคะก็เล่นเพลงที่เป็นพวกเบสเนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างดีเลยโดยเฉพาะเพลงฝรั่งนะคะที่เป็นมีเบสเยอะๆอันนี้ก็ใครสนใจคันนี้ก็อย่าลืมเอาเพลงไปลองเปิดดูได้อีกจุดที่ชอบเลยเนี่ยก็คือเรื่องของที่เก็บของนะคะนอกจากที่เก็บของด้านหลังก็มีที่เก็บของด้านหน้านะคะที่ฟรังก์ในห้องโดยสารเนี่ยก็มีที่เก็บของให้อีกหลายที่เลยนะคะตัวที่เก็บของด้านหน้าหรือ glove box เนี่ยก็ทำมาเป็นแบบลึกนะคะเก็บของได้เยอะด้วยมีถาดเก็บของด้านบนด้านล่างนะคะตรงคอนโซลกลางแล้วก็ตรงด้านข้างประตูด้วยและสิ่งที่ทำได้ดีมากๆของคันนี้ก็คือแอร์นะครับเย็นมากจริงๆคือไม่รู้มันจะเย็นอะไรขนาดนั้นตั้ง25องศาก็เย็นนี่ขณะที่เราขับมาอยู่เนี่ยตั้งไว้28องศานะครับอุณหภูมิภายนอก29องศายังรู้สึกเหมือนเวลาที่ขับคันอื่นแล้วตั้งอุณหภูมิแอร์สักประมาณผมว่าอาจจะ23-24องศาเนี่ยตอนนี้เย็นแล้วก็ตั้งแอร์ไว้ที่เบอร์1นะครับแอร์คันนี้เย็นดีจริงๆนะเนี่ยแล้วก็มีเบาะลมเย็นให้มานะครับอันนี้โอเคเลยนะเรื่องแอร์หายห่วงนะครับ Apple CarPlay ก็ใช้งานได้โอเคดีนะครับ Android Auto ก็ใช้งานแบบไร้สายได้แล้วใช่เวลาเปิดดูแผนที่มันก็ได้เห็นแบบเต็มนะครับแล้วก็ดูในส่วนของแอปเนี่ยที่ให้มาอย่างเช่นกล้อง360องศานะครับก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ชัดมาตรฐานดีนะครับสามารถกดดูล้อคู่หน้าหลังได้นะครับแล้วก็ระบบช่วยจอดอัตโนมัติตรงจุดนี้ก็ถือว่าทำได้โอเคเลยที่ได้ทดสอบให้ดูยังมีฟังก์ชันที่จำเส้นทางที่ขับมา50เมตรสามารถถอยกลับให้เราเองได้ด้วยเอาหน้าเข้าจอดกดถอยหลังออกก็สามารถทำได้นะครับช่วงที่กดใช้งานเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าเร็วมากแต่การหมุนพวงมาลัยของเขาเนี่ยเหมือนทำ1-2 ครั้งแล้วมันก็จบนะครับไม่ได้แบบว่าแก้ไปแก้มาบ่อยๆนะครับตรงจุดนี้ก็ถือว่าทำได้มาตรฐานอยู่นะครับใช่รู้สึกว่าซอฟต์แวร์คำนวณมาได้ค่อนข้างมี precision เนอะมีความ steady ในการหมุนพวงมาลัยต่างๆไม่ได้ต้องแก้หลายๆรอบและในส่วนของเบาะนะครับที่ได้บอกไปว่าเบาะเขาอ่ะมันจะมีความนุ่มเหมือนเป็นท็อปเปอร์อยู่ด้านบนนะครับแล้วมันจะมีความแน่นอยู่ด้านล่างไม่ได้แบบนั่งแล้วรู้สึกนุ่มจมลงไปเลยอันนี้ก็ถือว่าทำได้โอเคนะครับขับทางไกลเนี่ยไปกับกรุงเทพขอนแก่นก็ไม่ได้ปวดหลังอะไรมากนะครับเพราะว่าเบาะคนขับเนี่ยก็สามารถปรับด้านหลังได้ด้วยคือพอเราปรับให้มันเข้าที่ได้เนี่ยก็โอเคเลยและยังมีเมมโมรีของเบาะคนขับให้มาด้วยอันนี้ก็โอเคนะครับปิดหน้าจอได้ด้วยเนี่ยเราขับกลางคืนเวลามืดๆแสงจอมันแยงตาเราก็สามารถปิดได้แต่อย่าลืมนะครับที่ผมบอกไปปิดหน้าจอเนี่ยให้เลือกสัญลักษณ์ที่เขียนว่า off แต่ไอ้ที่เขียนว่าปิดหน้าจอตรงกลางเนี่ยผมว่ามันคือปิดระบบของตัวนี้นะครับถ้าเราต่อเปิดเพลงจาก Android Auto Apple CarPlay อยู่มันจะตัดไปนะครับใช่แต่ว่าจากที่ใช้งานมาช่วงที่มืดๆหน้าจอก็ไม่ได้แยงตาเนอะคือหมายถึงคุณภาพหน้าจอก็ทำมาค่อนข้างโอเคถ้าเลือกเป็นสีโทนเทาๆดำๆหน่อยก็โอเคยกเว้นว่าเส้นทางที่มันมืดมากจริงๆอันนั้นเรายังไม่ได้ลองใช่ก็มีในช่วงขาไปที่แค่บางส่วนนะครับแต่มันก็สามารถปิดให้มืดได้ตรงนี้ก็โอเคนะครับแล้วก็ตอนนี้5 ทุ่มกว่าแล้วนะครับมาเจอรถติดไม่รู้ว่าติดอะไรนะครับขอบคุณที่ติดตามการเดินทางของพวกเรามาจนถึงจุดนี้นะคะฝากให้กำลังใจพวกเราด้วยการกดไลค์คลิปนี้นะคะกดแชร์ให้เพื่อนแล้วก็อย่าลืมติดตามพวกเราในทุกช่องทางนะคะทั้งใน Facebook Instagram TikTok และ YouTube ค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายขอบคุณครับ